ต่อไปถ้าเกิดว่ามันค้างนี่ไม่ต้องพิมพ์ว่าค้างนะไม่ต้องพิมพ์ว่าค้างเลยนะครับให้รู้ไว้เลยว่าผมจะเปิดไลฟ์ใหม่ขึ้นมานะครับเท่านั้นเองนะถ้าเปิดไลฟ์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ตามมาอันนี้ก็จบเรื่องนะครับไม่จำเป็นต้องบอกว่าค้างหรืออะไรทั้งสิ้นเนาะเพราะว่ามันน่ารำคาญอะจริงๆส่วนตัวเลยนะค้างครับค้างโอ้โฮเบื่อแล้วรู้แล้วว่าค้างเป็นคนดูอยู่มันเห็นชัดเจนนะเนาะ เข้าใจมาตลอดว่าระยะสุดท้ายยังพอมีโอกาสหายไม่มีครับระยะสุดท้ายของมะเร็งคือไม่มีโอกาสหายคุณต้องทำใจแล้วแหละนะครับคือสิ่งที่เราเจอแล้วเป็นปัญหามากที่สุดคือคนพยายามที่จะมีความหวังกับระยะสุดท้ายหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้หายมันมีปัญหาอยู่2-3อย่างอย่างแรกก็คือยังไงมันก็ไม่ได้ผลนะครับพอไม่ได้ผลเสร็จปุ๊บคนไข้เนี่ยเสียชีวิตโดยที่ยังไม่มีโอกาสทำในสิ่งที่ต้องการทำบอกในสิ่งที่ต้องการบอกนะครับ หรือว่าคนที่เป็นคนดูแลก็ยังไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรบางอย่างให้กับเขานะอย่างนี้คือเสียอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่2ก็คือไปโดนหลอกด้วยสิ่งต่างๆเช่นบางคนบอกว่าเฮ้ยมันมีคนเขาบอกว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วดีไม่เสียหายเว้ยเฮ้ยลองทำดูดีกว่านะครับก็จะโดนเขาหลอกกินตังค์เช่นอาหารเสริมกระปุกละ6,000ถึง10,000อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเอามากินนะครับ วิธีแปลกๆก็ไปใช้นะครับใช้กัญชาใช้กระท่อมใช้รางจืดหรืออะไรกะว่ามันจะมาล้างพิษมะเร็งนะก็ไม่ได้ผลไปเอาทองแดงมาใส่แขวนคอไปซื้อเทพเจ้าอะไรมาวางไว้ไปมูไปอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะดังนั้นเนี่ยก็เสียตังค์ให้คนเหล่านี้ฟรีๆนะมันก็ไม่คุ้มค่านะครับอืมก็สวัสดีทุกคนที่ตามมาด้วยนะครับคนที่ไม่ตามก็น่าจะหลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับไทยเหลือแอตแลนตาที่อยู่ค้างไม่ได้เป็นที่เน็ตและเป็นที่ยูทูบเลยเป็นที่ยูทูบตรงๆไม่ใช่เป็นเพราะผมเนาะ Human Metapneumovirus ไม่มีทางรักษานะครับอันนี้ต้องรอเวลาเท่านั้นนะครับทำยังไงไม่ได้ครับนะลูกเป็นพ่อเป็นหรือเราเป็นเองเนี่ยไม่มีทางรักษามันไม่มียาที่ใช้ในการต้าน Human Metapneumovirus นะครับเวลาเป็นขึ้นมาก็รักษาตามอาการมีไข้ให้ยาลดไข้หายใจไม่ออกก็ให้ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับหรือให้ใช้ออกซิเจนนะครับไม่มียาตัวไหนเลยที่ทำอะไรได้นะครับดังนั้นต้องรอเวลาเท่านั้นนะหมอที่เขารักษาเขาจะต้องตอบคุณอย่างนี้ถ้าเกิดเขาตอบว่าเรามียาพิเศษในการรักษาอันนี้คือไม่ใช่แล้วล่ะนะครับอืม ขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะเอาลูกโป่งไปถือด้วยนะครับเป็นก้อนเนื้อหลอดเลือดใต้รักแร้มีวิธีรักษาไหนดีที่สุดศัลยแพทย์หลอดเลือดถูกต้องไหมครับใช่ครับมันต้องผ่าทิ้งอะครับแต่ถ้ามันเล็กมากบางทีอาจจะใช้เลเซอร์ยิงได้นะครับดูหนังเรื่องหนึ่งแพร่ความเชื่อว่ากัญชารักษามะเร็งสุดท้ายก็เสียอยู่ดีก็มันก็โกหกแบบนี้นะครับแต่ว่าเขาก็จะไปเอาคนที่แบบใช้กัญชาแล้วมันดีขึ้นมานะครับมาพูดเรื่อยๆแต่คุณรู้เปล่าว่าคนที่ใช้กัญชาแล้วดีขึ้นแล้วมาพูดเนี่ยมันมีปัญหาอยู่2-3อย่างอย่างแรกบางทีดีขึ้นหลังจากแล้วพอเลิกจากกล้องนะเขาแย่ลงนะเขาไม่ถ่ายตรงนั้นให้คุณดูนะไม่ถ่ายนะเพราะถ้าถ่ายมาเขาก็ขายไม่ได้ดิถูกไหมครับอันที่2ที่เคยเจอมาก็คือคนไข้อะรักษาด้วยวิธีแพทย์แผนปัจจุบันอยู่นั่นแหละ แล้วก็ใช้กัญชาร่วมด้วยแต่หายอะเพราะแพทย์แผนปัจจุบันแล้วเขาไม่พูดเขาจะพูดแค่ว่าเขาใช้กัญชาแล้วมันหายเออแค่นี้เลยนะครับเป็นอย่างงี้แหละนะครับก็เลยมีปัญหาเยอะสภาวะ OCS ของ TransMedics เล่าให้ฟังหน่อยอะไรคือรักษาสภาพอวัยวะ OCS ทำไมคนถึงสนใจ Transmedics เพิ่มมากขึ้นตอนนี้นะครับผมอะสงสัยว่าทำไมพวกคุณถึงจะมาสนใจ Transmedics เพราะมันเคยมีนักลงทุนคนหนึ่งมาถามผมแล้วเอาไปพูดด้วยนะครับผมเนี่ยไม่ได้สนใจ Transmedics นะแล้วถ้าเกิดคุณฟัง Transmedics คุณต้องฟังฝ่ายตรงข้ามอีกอย่างหนึ่งคือ Ex Vivo นะครับ2ค่ายเนี่ยมันเป็นค่ายที่เอาไว้ถนอมอวัยวะคือเวลาที่เราจะปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยเราจะสามารถที่จะเอาออกมาจากคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วเอามาใส่ในเครื่องนี้ เพื่อที่จะถนอมอวัยวะไว้ปลูกถ่ายนะครับมันมีไว้2เป้าหมายเป้าหมายแรกก็คือเพื่อเอาไว้ถนอมอวัยวะในการที่จะขนส่งไปที่ไกลๆนะครับเพราะอวัยวะแต่ละอย่างเนี่ยเอามาอยู่นอกร่างกายนานๆแล้วมันไม่ดีนะครับเช่นปอดเนี่ยอยู่นอกร่างกายเกิน6ชั่วโมงเนี่ยมันเสียแล้วนะครับไตเนี่ยอาจจะได้12ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้านานกว่านั้นเช่นคุณต้องเดินทางข้ามประเทศอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าอีกแบบหนึ่งก็คือการที่อวัยวะอันนั้นน่ะหน้าที่การทำงานของมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราอยากจะลองดูซิว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเราก็เอามาใส่ในเครื่อง Transmedics หรือเครื่อง Ex Vivo เพื่อที่จะดูจะทำหน้าที่ได้ดีขึ้นไหมเพราะบางทีมันทำหน้าที่ได้ดีขึ้นไปปลูกถ่ายต่อได้โดยที่เราไม่ต้องโยนทิ้งไปนะครับอ่า
เวลาที่เขาทำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอวัยวะอะไรที่กำลังพูดถึงเอาอวัยวะนั้นออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะมีการใส่น้ำยาที่ใช้ในการเหมือนกับเป็นเลือดเทียมชนิดหนึ่งนะครับน้ำยาตัวเนี้ยนะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับตัวที่เราใช้กันบ่อยๆชื่อว่า Perfadex นะครับตัวนี้เราก็จะเป็นตัวที่มีสารอาหารอยู่ในนั้นมีออกซิเจนอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็เลี้ยงอวัยวะนั้นนะ นั่นแหละคือการทำงานของมันง่ายๆแค่นี้แหละนะครับแล้วที่เหลือก็ลองดูซิว่าเอ๊ะมันกลับมาทำงานได้ดีเหมือนปกติไหมมีการเอาชิ้นเนื้อมาตรวจเอาน้ำ Perfadex ที่ใส่เข้าไปข้างในเอามาตรวจดูซิว่ามันทุกอย่างดีขึ้นไหมนะครับก็จะทำการตรวจแบบนี้นี่แหละทีนี้คำถามก็คือถ้าคุณใช้วิธีเนี้ย ex vivo หรือ TransMedics โอกาสที่คุณจะเอาไอ้อวัยวะมาใช้ได้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ1ใน10 คือคุณทำ10ครั้งคุณได้ใช้1ครั้งโดยประมาณนะแต่อย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับวิธีในการเลือกเป้าหมายด้วยถ้าคุณเลือกอวัยวะที่ดีเนี่ยโอกาสที่จะได้ใช้เยอะมันจะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณเลือกอวัยวะที่มันก้ำกึ่งๆเนี่ยบางที10ครั้งได้ใช้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วไอ้ครั้งหนึ่งของเขาเนี่ยบางทีออกมาคุณภาพไม่ค่อยดีเสียด้วยซ้ำไปนะครับอืมอย่างปอดเนี่ยถ้าเราใช้ ex vivo หรือ TransMedics นะครับคุณภาพปอดที่เราได้มันไม่ค่อยดีเท่าไร โดยเฉพาะถ้าเราเลือกปอดที่แบบมันก้ำกึ่งตั้งแต่แรกอย่างที่บอกมันมี2องอย่างนะอย่างแรกเราเลือกเพราะว่าระยะเวลาที่เรารอมันนานไอ้แบบเนี้ยเราเลือกคุณภาพของปอดที่ดีๆมาใช้โอกาสจะได้ใช้อะสูงนะครับแต่ถ้าเราไปเลือกปอดเพื่อข้อบ่งชี้ข้อที่2ก็คือการที่เราจะเอาปอดที่มันก้ำกึ่งคุณภาพก้ำกึ่งมาใช้เนี่ยอันนี้เราต้องมาลองดูซิว่าใช้เครื่อง TransMedics แล้วมันจะดีขึ้นมาได้แค่ไหนอันนี้โอกาสได้ใช้จริงๆอะ1ใน10คือมี10%แล้วมันไม่ได้ราคาถูกนะแพงมาก ค่า Run Transmedic ทั้งหมดเอ่อผมจำตัวเลขไม่ได้แน่ๆชัดเจนแต่มันหลายแสนอยู่ต่อ1ครั้งแปลว่าถ้าหลายแสนต่อ1ครั้งบริษัทจะได้กำไรเยอะมากเลยเพราะว่าคุณต้องทิ้ง1คุณต้องทิ้ง9ครั้งคุณได้ใช้ครั้งหนึ่งอืมค่าเครื่อง Transmedic ก็ไม่ถูกนะครับเครื่องหนึ่งก็หลายล้านอยู่นะครับตอนนี้เขาจะโฆษณามากๆที่ทางตะวันออกกลางเพราะว่าตะวันออกกลางมันยิงกันทุกวันมีคนตายมีคาร์บอมทุกวันมันก็เลยดีมีอวัยวะให้ใช้เยอะเอาไปใช้ Transmedic ตรงนี้เลย เนื่องจากว่าเขาจะส่งคนที่เขาเสียชีวิตเอาไอ้เนี่ยใส่เครื่อง Transmedic แล้วก็ส่งขึ้นบินนะครับผ่านทางเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินไปอีกที่หนึ่งที่เขาไว้ปลูกถ่ายอวัยวะได้นะครับก็จะประมาณนั้นบางคนที่เขาอยากจะลงทุน Transmedic ก็ลงทุนไปนะครับแต่สำหรับผมยังเฉยๆกับมันอยู่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ๋งเทพขนาดนั้นนะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับเลี้ยงชาวันพรุ่งนี้เนาะเอานี่ไปเลยมันขึ้นไหมเนี่ยขึ้นไม่ค่อยขึ้น อายุ21มีก้อนตรงหัวนมเคยเป็นตอน45ต้องพบหมอไหมครับต้องพบสิครับนะถ้าคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยเราก็ต้องพบเสมอถ้าคุณรู้ว่ามันคืออะไรแล้วรักษายังไงอันนี้ก็ไม่ต้องพบได้นะครับราคาหุ้นมันขึ้นเยอะแล้วมีคนมองราคาขึ้นไปเรื่อยๆไม่เป็นไรครับคุณสามารถเล่นก็ได้นะครับอืม เพราะเวลาหุ้นพวกนี้อยู่ๆมันจะดังขึ้นมามันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างนะผมเนี่ยไม่เล่นหุ้นแต่เวลาถ้าสมมุติผมจะเล่นขึ้นมาจริงๆอะผมจะต้องดูก่อนว่าพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นน่ะมันเหมาะสมในการที่มันจะดังขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่โฆษณาทำให้มันดังขึ้นนะครับถ้าหุ้นพื้นฐานมันดีตรงที่ว่าหลักการของมันดีมีที่ใช้ดีและเทคโนโลยีของมันดีแล้วมันขึ้นไอ้อย่างเงี้ยน่าซื้อแต่ถ้าเทคโนโลยีมันยังเฉยๆมันไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นน่ะ แล้วมันขึ้นเยอะไอ้เนี้ยคุณต้องระวังแล้วทำไมมันถึงขึ้นเยอะมันต้องมีอยู่ๆคนมาพูดอย่าง TransMedics กับ Jax Evo เนี่ยมีมาตั้งนานแล้วไม่ได้เพิ่งมามีไม่ได้เพิ่งมีนะสมัยผมเรียนมันก็มีแล้วตั้ง10กว่าปีแล้วนะครับมีตลอดเลยเทคโนโลยีก็พยายามจะพัฒนาเพิ่มขึ้นๆแต่ผมยังไม่เห็นว่ามันพัฒนาเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วคุณรู้ไหมว่า TransMedics เนี่ยตอนช่วงที่มีนักลงทุนมาถามผมมันกำลังจะเจ๊งด้วยซ้ำไปเออ มันกำลังจะเจ๊งด้วยแล้วผมก็ไม่รู้มันเป็นระดมทุนอีท่าไหนมันสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วก็มีคนมาอยากลงทุนกับมันแสดงว่ามันต้องมีการโฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันดีขึ้นมาได้ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่รู้นะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้นักลงทุนพวกเนี้ยไปได้ยินหรือไปฟังมาจากไหนว่าอุ๊ยหุ้นมันขึ้นขนาดนั้นมันน่าจะสนใจมากเลยปลูกถ่ายอวัยวะคือคนพวกเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ในวงการนี้เขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าเทคโนโลยีของมันเป็นยังไงไอ้คนที่อยู่ในวงการเนี่ยข้าพเจ้าเองนะครับ ก็อยู่มากับตัวเองดูมากับตัวเองใช้กับตัวเองอย่างงี้มันก็สมควรเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับแต่ก็แล้วแต่ละกันถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ก็ตามสบายเลยนะครับอืมคือผมจะไม่สามารถบอกคุณได้ว่าควรหรือไม่ควรลงทุนนะคุณต้องไปคิดต่อเองว่าคุณอยากหรือไม่อยากลงทุนเท่านั้นเองเพราะมันเงินในกระเป๋าคุณไม่ใช่เงินในกระเป๋าผมเนาะ
อืมหนังเรื่องกัญชาเผยว่ารักษามะเร็งสุดท้ายก็เสียอยู่ดีก็มันใช้ไม่ได้ล่ะกัญชามันใช้รักษาอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะขอบคุณฮาร์ตมีจากคุณจุ๋มแล้วก็คุณแซนด้วยนะครับ ก้อนเนื้อใหญ่ประมาณ9.7เซนรักษาไม่ได้นะครับรังสีรักษามันใหญ่ไปนะครับจริงๆคุณเกรซคุณไปถามหมอดีกว่าเนาะถามหมอที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้ว่าเขาแนะนำว่ายังไงแล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำนะครับอย่าไปเอาความคิดตัวเองไปให้เขานะเพราะว่าบางทีเราอยากจะทำอย่างหนึ่งแต่หมอเขาคิดว่ามันทำไม่ได้ผลเขาถึงไม่พูดมันออกมานะถ้าเขาทำแล้วมันได้ผลเขาคงบอกว่านั่นแหละดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจในหมอคนนั้นก็ลองไปสอบถามหมอที่เขารักษาโรคเนี้ยสัก2-3คนดูว่าแนวทางการรักษามันเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันก็ทำแบบเขานะครับ หนังท้อยย้วยแยกแก้ยังไงอ้วนแล้วผอมอันนี้ทำได้อย่างเดียวครับคือต้องผ่าตัดมันออกครับทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับอุจจาระออกน้อยปัสสาวะออกน้อยด้วยเป็นมา10เดือนแล้วยังไม่รู้สาเหตุตรวจเลือดปัสสาวะแล้วแล้วทำไมถึงไม่ได้ตรวจส่องกล้องดูอะแล้วก็ให้กินยาถ่ายเพราะว่าเรื่องของท้องผูกเนี่ยผมเคยสอนทุกคนไปแล้วนะว่าต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมครับคนในนี้ถ้าฟังผมประจำเขาก็จะรู้กันหมดแหละว่าคุณต้องกินน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ2-3ลิตรนะครับเออ แล้วก็นั่งส้วมเวลาเดิมทุกวันห้ามเปลี่ยนเวลาก่อนจะนั่งส้วมเนี่ยคุณกินยาถ่ายยังไงก็ได้ให้มันถ่ายออกมาให้ได้นะครับแล้วยาถ่ายกินประจำทุกวันก่อนกินจนกระทั่งมันถ่ายทุกวันเวลาเดิมทุกวันอย่างเงี้ยนั่นแหละมันถึงจะค่อยๆลดยาถ่ายได้นะครับอืมอาการง่วงจาก Clonazepam รับมือไม่ได้หรอกครับมันเป็นยานอนหลับวิธีรับมือก็คือหยุดแล้วไม่ต้องกินนะครับอืม ผมถึงไม่เคยแนะนำให้ใครกิน Clonazepam เลยสักคนผมไม่เคยจ่าย Clonazepam ในชีวิตนี้เลยนะไม่เคยเลยนะเพราะว่ามันจะมีปัญหามันทำให้คุณติดนะแล้วคุณกินเข้าไปมันก็จะง่วงบางคนก็ง่วงลากยาวบอกว่ากลางคืนนอนไม่หลับก็เลยต้องกินกินเสร็จปุ๊บบางคนก็แบบหลับดีก็โชคดีไปบางคนอยู่กินไปสักพักมันติดไม่กินก็นอนไม่หลับนะครับหรือกินก็ต้องกินเพิ่มขึ้นไม่งั้นก็ไม่หลับบางคนกินแล้วก็ซ้ำร้ายคือลากยาวไปกลางวันแล้วมันง่วงอีกนะครับคือมันแก้ไม่ได้ครับต้องหยุดกินเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ไปกินกาแฟนะเพราะถ้าคุณกินกาแฟคุณก็จะนอนไม่หลับกลางคืนคราวนี้ก็ต้องกินมันเป็น Double dose คุณก็จะมีผลเหมือนเดิมนั่นแหละมันก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้นะครับตากุ้งยิงเกิดจากรูไขมันมันโดนอุดตันครับดูแลตัวเองยังไงประคบอุ่นครับถ้าไม่หายก็ต้องไปกรีดทิ้งนะครับเอาหนองออกมาถึงจะหายนะครับแม่ชอบดูรายการผมมากเลยชวนแม่นอนดึกไปด้วยเลยนะครับนี่ รู้สึกกับข้อมูลที่พูดมาจากเยอรมนีใช่ที่มาจากคนไทยท่านหนึ่งที่มีความรู้มากพอสมควรเคยพูดใน panel ช่วงโควิด19กำลังพีกคือว่าชอบคนอยู่มันก็จะมีคนไทยคนหนึ่งนะเป็นเป็นหมอที่เยอรมันเลยนะอืมด็อกเตอร์พักไม่ดีเนี่ยแหละนะคนนั้นแหละคือผมอะเคยฟังเขาจบทั้งอันเลยเพราะว่ามีคนส่งมาให้ฟังบอกว่านี่เป็นหมอใหญ่นะเป็นคนไทยอยู่ที่เยอรมันเป็นหมอที่ดูแลเรื่องของpathologist เป็นหมอพยาธิวิทยารู้สึกเคยคุม lab ดังๆที่เยอรมันด้วยก็ดูแล้วน่าเชื่อถือไปฟังมาเดี๋ยวนี้เป็นหมอ pathologist จริงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเรื่อง immunology ผิดหมดเลยทั้งอันน่ะผิดหมดเลยอะไม่ใช่แบบผิดธรรมดาผิดหมดเลยเราก็ไม่ใช่แล้วแหละอย่างงี้แสดงว่าเป็นหมอแบบไม่ถูกต้องหรือไม่ก็ลืมหรือไม่ก็เพี้ยนหรืออะไรสักอย่างอะมันทำไมผิดกันได้ขนาดเนี้ยคือเรื่องเบสิกธรรมดามันยังผิดเลยอะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าผิดเรื่องอะไรนะต้องย้อนกลับไปฟังใหม่ซึ่งก็คงไม่อยากฟังหน้าแล้วเห็นหน้าขึ้นมาก็แบบไอ้นี่คือไร้สาระแล้วนะอืมนั่นแหละผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปสนใจพวกนี้นะครับเสียงวิ่งในหูหลังออกกำลังกายเหนื่อยแล้วไปอาบน้ำเย็นก็อย่าทำอย่างงั้นสิครับถ้ามันทำแล้วมันเป็นนะครับ ที่ต่างประเทศเวลาออกกำลังกายหรือใช้กล้ามเนื้อซ้ำจนเกิดพังผืดนวดแก้อาการเหมือนที่ไทยไหมครับไม่ไม่มีนวดเหมือนไทยครับยกเว้นถ้าคุณไปนวดกับคนไทยนะครับมันก็มีนวดไทยช็อกเวย์อัลตราซาวด์ที่ประเทศไทยก็มีครับที่เมืองนอกก็มีเหมือนกันขอบคุณ Finger Heart นะครับจากคุณจิราวัฒน์นะครับแล้วก็คุณนิดาครับพี่แอ๋วได้ส่งกุหลาบมานะครับมีวิธีชะลอวัยทองไหมครับมีวิธีชะลอวัยครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับต้องไปดูเด็กทารกดื่มโซดาได้ไหมครับไม่ควรดื่มหรอกครับเดี๋ยวท้องอืดนะ ดื่มนมปกติเด็กมันยังท้องอืดเลยเราจะเอาโซดาไปให้ดื่มให้มันอืดมากกว่าเดิมทำไมเนาะ
เป็น aphasia พูดไม่ชัดส่วนใหญ่การฟังรู้เรื่องแต่การแชตคุยกันปกติมีวิธีรักษาให้หายขาดไหมครับเป็น stroke อะครับแบบนี้คุณต้องหัดไปเรื่อยๆครับจะหายขาดหรือไม่หายขาดเนี่ยก็ต้องแล้วแต่โชคชะตาของเขาแล้วก็ความพยายามอุตสาหะถ้าเกิดว่าเขาพยายามฝึกนะครับฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆหมายความว่าอะไรเขาต้องฝึกพูดแบบทั้งวันทั้งคืนอะมีเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องพูดอะต้องฝึกมันถึงจะได้นะครับแต่ถ้าไม่ฝึกเลยเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมไม่ได้ลงทุนดาวโจนส์นะครับ ผ่าตัดไทรอยด์เนื่องจากเป็นพิษคอบวมเป่งมา9ปีก่อนแล้วไม่ได้กลับไปปรึกษาหมอเลยจะมีผลอันตรายไหมถ้าผ่าไทรอยด์ออกหมดทั้งอันเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดไฮโปไทรอยด์ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รักษาเนี่ยก็จะแย่นะครับดังนั้นคุณต้องไปรักษานะครับต้องไปตรวจนะตรวจว่าเป็นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นโชคดีไปแต่ถ้าเป็นไม่รักษาเนี่ยอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะครับหิวมากทานกล้วยหอมก่อนนอนได้ไหมครับก็ได้ครับคุณอยากทานอะไรก็แล้วแต่นะเอาที่อร่อยแล้วกัน ผมคงไม่ได้ไป Hackathon ของศิริราชนะครับเพราะว่ามีงานยุ่งอยู่นะครับกัญชาช่วยบรรเทาความปวดทำให้เคลิ้มอารมณ์ดีก่อนตายมะเร็งระยะสุดท้าย99%รักษาไม่ได้อ๋อไม่ใช่ครับบรรเทาอาการปวดนะคุณใช้มอร์ฟีนดีกว่าตั้งเยอะนะครับมันมันบรรเทาได้ดีกว่ากัญชาหลายเท่าอะเอางี้ดีกว่ากัญชาเนี่ยถ้าเกิดว่าบางทีเราเพิ่มโดสกระทั่งมันสามารถที่ทำให้เคลิ้มลดความเจ็บปวดได้ในมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยมันอ้วกนะครับทำให้คุณต้องใช้ยาตัวที่2เพิ่มมากขึ้นเช่น Ondansetron นะครับ Granisetron อะไรพวกนี้เป็นต้นนะ ดังนั้นถ้าแล้วก็เหตุผลอันสุดท้ายของคุณเหมือนกันก็คือมะเร็งระยะสุดท้าย99%รักษาไม่ได้ถ้าคุณบอกอย่างงี้นะมันใช้เป็นเหตุผลในการให้กัญชาไม่ได้คุณต้องใช้เหตุผลเนี้ยในกับทุกๆอย่างเพราะว่ามอร์ฟีนก็ใช้ได้มอร์ฟีนเป็นยาหลักที่เราใช้ในระยะสุดท้ายของมะเร็งทุกชนิดนะครับดีกว่ากัญชาอีกแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้กัญชาเสริมไปด้วยไม่มีปัญหาคุณใช้ได้นะครับอืม แต่ผมก็จะบอกว่ากัญชาเนี่ยมีประโยชน์ทางการแพทย์จริงแต่มันมีตัวที่ดีกว่ากัญชาครับในทางการแพทย์ดังนั้นส่วนตัวผมเนี่ยแม้ในทางการแพทย์ผมก็แทบไม่ใช้กัญชาเลยโอกาสใช้น้อยมากนะที่ใช้เพราะว่าคนไข้เขาอยากลองแค่นั้นเองที่ผมจะให้แล้วลองไปทีไรบางคนก็ไม่ได้ผลอะไรขึ้นมาเลยเราก็บอกว่าโอ้ก็ยูอยากลองใช่ไหมลองดูก็ได้นะออกกำลังกายช่วยลดภูมิแพ้อากาศได้ไหมได้ครับแต่ต้องเป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดีโอแล้วก็ทำสม่ำเสมอนะครับ จะไลฟ์กับเพื่อนหมอร่วมวิชาชีพหรือเปล่าตอนนี้ยังนะครับเป็นหวัดกิน Whey โปรตีนอยู่เนี่ยมันได้ครับเมื่อวาน BP 70 60 87มันต้องมีแค่2ตัวครับมันมี3ตัวไม่ได้ครับยืนอยู่แล้วหน้ามืดโอเคต้องหาหมอไหมต้องหาหมอสิครับนะปกติเป็นความดันสูงถ้าเกิดว่าความดันสูงแล้วอยู่ๆความดันมันต่ำลงมาอย่างเงี้ยแปลว่ายาที่ใช้มันสูงเกินไปหรือไม่ฉะนั้นคุณต้องมีภาวะแทรกซ้อนอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ต้องไปตรวจนะครับ พรุ่งนี้ไปตรวจได้เลยนะครับไม่ต้องรอแล้วนะครับถ้าเป็นคืนนี้ก็ไปคืนนี้เลยนะครับน้ำเกลือล้างจมูกควรล้างก่อนนอนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีกำหนดไว้นะครับผมที่ถูกกระตุ้นด้วย Minoxidil เส้นจะดาวน้อยปกติไม่ใช่ครับเมื่อหยุดยาผมจะร่วงหนักกว่าเดิมผิดหรือเปล่าผิดครับมันร่วงเหมือนเดิมครับไม่ได้ร่วงมากกว่าเดิมนะครับการรักษาคนไข้ที่เป็น leptomeningeal metastasis เพิ่มจากการทำ Ommaya shunt ไหมครับตัวนี้ผมยังไม่รู้จักอะครับผมไม่รู้ว่าการทำ Ommaya shunt มันหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกันนะ แต่อย่างดีก็คือได้แค่ฉายแสงแค่นั้นครับไม่มีอย่างอื่นเลยฉายแสงทำชั้นได้แค่นั้นเองนะครับแต่ไม่มีการรักษาแบบอื่นนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามียามุ่งเป้าได้ก็ทำแบบนั้นไปนะถ้ารัด pull down แล้วไม่รู้สึกเมื่อยหลังเลยไม่รู้จะโฟกัสยังไงต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆวิธีนะครับถ้าไม่เมื่อยเลยนะครับคุณทำไปเลยจนกระทั่งเมื่อยไม่ให้พักไม่ให้พักนะ สมมุติว่าคุณทำ10ทีแล้วมันยังไม่โดนไม่เมื่อยคุณทำไปเลย20ที20ทีไม่เมื่อย30ที30ทีไม่ได้300ทีไปเลยครับทำไปเรื่อยๆจนไม่ต้องหยุดแล้วมันจะมีสักช่วงหนึ่งคุณต้องเมื่อยแน่ๆนะครับแล้วเมื่อยห้ามหยุดทำต่อไปจนกระทั่งคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวฟอร์มคุณเสียแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่ามันเมื่อยตรงไหนนะครับไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะเช่นสมมุติว่าคุณทำ lat pull down สักอ่าเด็กๆก่อนแล้วกันสัก20กิโลนะครับเบาๆ20กิโลคุณทำสัก10ทีไม่เห็นมันเป็นไรเลยก็ ทำไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเออทำไปเรื่อยๆจนมันเมื่อยได้นะครับเออ
คลิปที่พูดเรื่องวัคซีนโควิดไม่เกี่ยวกับการเกิดมะเร็งดีมากนำไปเป็น reference ในการทำ educate TikTok ได้ไหมครับได้เลยครับตามสบายเลยนะครับ คือสำหรับผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าจะเอาคอนเทนต์ผมไปทำอะไรในทางที่ดีอะเพื่อเผยแพร่ความรู้คุณเอาไปเลยนะไม่ต้องให้เครดิตผมเลยสักอย่างก็ได้นะครับเพราะว่าผมต้องการให้คุณถ่ายทอดความรู้สิ่งที่คุณตอบแทนผมได้คือเอาความรู้ที่มันถูกต้องไปถ่ายทอดคุณจะเอาตัวคุณเป็นคนพูดเลยก็ได้หรือคุณจะเอาผมเป็นคนพูดแทนคุณก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณขี้เกียจพูดกลัวพูดแล้วมันไม่ตรงเงี้ยก็ใช้ผมเป็นคนพูดก็ได้นะไม่ต้องให้เครดิตใดทั้งสิ้นนะแค่คุณเอาไปใช้พอแต่ว่าถ้าเอาไปด่าเนี่ยพวกมึงเตรียมเจอแน่นอนเพราะว่าข้าพเจ้าอยู่เมืองไทยแล้วอัดให้ตายทุกคนนะครับแล้วก็ อืมมันมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ผมอาจจะใช้แล้วคือผมอาจจะไม่ฟ้องศาลแต่อาจจะส่งคนไปอยู่บ้านมันแค่นั้นเองส่งไปเจอตัวเลยจะได้รู้ว่าไอ้คนพวกเนี้ยมันจะเจออะไรบ้างนะครับนะส่งไปเฉยๆแค่นั้นเองไปเดินเล่นแถวบ้านเขาเฉยๆนะครับเขาไปไหนเราไปด้วยนะครับพ่อแม่เขาไปไหนเราก็ไปด้วยเหมือนกันลูกเขาไปไหนเราก็ไปด้วยไปเฉยๆนะไปเดินดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ฟ้องใครนะ แต่ถ้ามันแกล้งเราก่อนเราก็อาจจะฟ้องสักนิดสักหน่อยนะถ้าสัก2-3ล้านหรือบางทีอาจจะ5ล้าน6ล้านก็ได้นะไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถผ่อนผมได้ตลอดชีวิตนะครับมีดอกเบี้ยปีละ10%นต์นะครับเล่นเวตจะดีขึ้นไหมไม่ได้ย้วยไม่ครับหน้าท้องเล่นเวตไม่มีทางดีขึ้นถ้ามันเป็นหนังนะต้องตัดมันออกเท่านั้นครับออกกำลังกายถ้าเดินทุกวันมีข้อเสียไหมครับมีครับมันก็จะได้กล้ามอยู่แค่ส่วนเดียวส่วนอื่นก็จะไม่ได้นะครับ Astaxanthin ช่วยชะลอวัยได้ดีมากไหมครับไม่ได้ช่วยชะลอวัยนะครับมันเป็นแค่ Antioxidant อย่างเดียวเท่านั้นเองถ้าชะลอก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับยาถ่ายพยาธิสามารถถ่ายพยาธิที่อวัยวะอื่นได้ด้วยเหรอได้ครับแต่ว่ามันขึ้นกับว่าคุณกินตัวไหนเข้าไปแล้วก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าถ้ามันเป็นพยาธิพวกพยาธิตัวตืดที่มันขึ้นไปอยู่ในสมองแล้วคุณไปกินยาขับพยาธินะมันอาจจะเกิดการอักเสบในสมองแล้วคุณตายไปเลยก็ได้เพราะว่าผมเคยมีเคสที่ตอนผมไปใช้ทุนเนี่ยเป็นพยาธิตัวตืดขึ้นสมองแล้วมันเป็น Cyst เต็มไปหมดนะครับแล้วพวกเนี้ยให้ยาถ่ายพยาธิอะไม่ได้ให้แล้วมันเกิดการอักเสบรุนแรงในสมองแล้วสมองเลื่อนนะครับกดก้านสมองหยุดหายใจตายเดี๋ยวนั้นเลยนะครับก็คนนั้นที่ทำก็คือตายมาแล้วนะครับ ผ่าทอนซิลออกเกิดข้อเสียอะไรบ้างครับเจ็บแค่นั้นครับผมเคยทำเรื่องคลิปทอนซิลไปแล้วนะครับไปฟังคลิปนั้นดูนะครับเล่าไว้หมดแล้วนะครับคุณ Try ZX อ้อแล้วใครถามคำถามไว้อยู่ฟังให้จบด้วยนะครับเพราะผมจะตอบคำถามไปทีละอัน2อันไม่ใช่ว่ามาถามผมเอาทีหลังหรือว่าบางทีถามแล้วเฮ้ยลืมแล้วไม่ได้อยู่ฟังหลับไปเสียก่อนนะถ้าถามแล้วก็อยู่ฟังด้วยนะครับถ้าคิดว่าจะหลับก่อนยังไม่ต้องถามนะครับเอาไว้ตอนตัวเองตื่นก่อนแล้วค่อยถามเนาะ ไซนัสอักเสบหลังโควิดเป็นภาวะแทรกซ้อนรุนแรงเกิดขึ้นได้ปกติเกิดขึ้นได้ครับกับการติดเชื้อไวรัสทุกชนิดก็สามารถทำให้ไซนัสอักเสบได้นะครับกองเขียวข้างในกระเป๋าข้างหลังคือน้ำหอมของ Elizabeth Arden ใช่ไหมครับไม่น่าจะใช่ครับพาน้องหมา3ตัวมาร่วมไลฟ์ไหมไม่ครับ งานวิจัยอาหารเสริมรักษาโรคมะเร็งตามโฆษณาออนไลน์หลายๆยี่ห้อเหมือนหมอมาคุยกันเลยเชื่อดีไหมครับเชื่อไม่ได้ครับไม่มีอาหารเสริมยี่ห้อไหนสามารถรักษามะเร็งได้ถ้าเกิดคุณเจอคำโฆษณาว่าอาหารเสริมสามารถรักษามะเร็งได้นะให้คุณแจ้งแพทยสภาและแจ้งอยครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายเขาทำไม่ได้นะครับเจอที่ไหนก็ต้องแจ้งนะครับแล้วพวกนี้มันจะชอบมีคนบางกลุ่มมาบอกว่าอ้าวอยทำอะไรอยู่แพทยสภาทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่จับก็เพราะว่ามันได้ผลประโยชน์เยอะมันก็เลยมาโฆษณาแหลกลาเลยเขาปิดตรงนี้ไปก็ไปโฆษณาที่อื่น แพทยสภากับอยเนี่ยเขาทำงานกันไม่ทันคุณต้องช่วยกันแจ้งนะครับยิ่งแจ้งเยอะก็เลยยิ่งเป็นข่าวยิ่งเป็นข่าวก็ยิ่งโดนจับนะครับคุณต้องแจ้งอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเภทแบบว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบซื้ออะเราอยากจะเสียตังค์อะเรามีตังค์ให้เสียอันนั้นตามสบายเลยนะครับมันตังค์ของคุณเนาะแต่ถ้าโอ้โฮคงไม่เชื่อนะครับวิธีรับมือกับความเสียใจสิ่งที่ทำพลาดไปแล้ว อ๋อไปสัมภาษณ์งานแล้ว fail มากค่อยๆ move on ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับฟังคลิปนั้นบ่อยๆแล้วกันแล้วมันช่วยเหลือคุณได้ถ้าเกิดคุณได้ประโยชน์จากคลิปนั้นก็เอาไปอ่าสอนคนอื่นต่อได้นะครับมอร์ฟีนมันแพงกว่าหรือเปล่าเปล่าครับมอร์ฟีนถูกกว่าตั้งเยอะนะแล้วดีกว่ากัญชาตั้งเยอะด้วยนะครับช่องผมจะบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยจะโปรอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีข้อมูลชัดเจนไม่ใช่โปรอคตินะครับแล้วก็ไม่ได้โปรในสิ่งที่คนเนี่ย ใช้ความคิดส่วนตัวมาบอกนะครับ เช่นใช้กัญชาแล้วดีอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ผมให้อยู่ในช่องผมไม่ได้นะ
เพราะว่าข้อมูลมันไม่ชัดเจนมากๆเลยแล้วผมเอาข้อมูลมายันกับคนพวกเนี้ยมันมักจะเถียงผมกลับแปลว่าอะไรแปลว่าในหัวมันอคติเรียบร้อยแล้วต่อให้เราพูดให้ดียังไงมีข้อมูลชัดเจนตรงไหนมันก็ไม่ฟังเราอยู่ดีดังนั้นเนี่ยมันก็จะเนี่ยเถียงเสร็จปุ๊บสุดท้ายมันตามด้วยด่าเราเว้ยเฮ้ยแล้วมันจะด่าเราแล้วด่าว่าเป็นหมอภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่หมอแน่หรือเปล่าทำไมไม่เปิดรับข้อมูลแบบนี้บ้างนี่ชาวบ้านก็ใช้กันมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไมคุณเป็นใครถึงมาบอกว่าไม่ให้ใช้นะครับ คนแบบเนี้ยผมบล็อกออกจากยูทูบเลยไม่ต้องรอให้มันมีเวลาอยู่ในช่องผมแล้วเพราะว่าเก็บไว้ก็ไร้ประโยชน์นะครับคนพวกเนี้ยคือสมองเขาเจริญมาได้แค่จุดหนึ่งเท่านั้นเองมันเหมือนมนุษย์ถ้ำอะนะครับมนุษย์ถ้ำเขาเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจเหตุผลกลใดนะเขาจะสนใจแต่ว่าเขาอยากเชื่ออะไรสมองมันโตมาได้แค่เนี้ยมันพัฒนาต่อไม่ได้แล้วดังนั้นเนี่ยคุณไปให้เหตุผลกับคนที่สมองมันพัฒนาไม่เท่าเราเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับอืมคุยกันไม่รู้เรื่องเลย แล้วอย่างเงี้ยคุณควรจะคุยกับเขาไปทำไมมันคุยไปแล้วก็เสียเวลาเราเปล่าๆนะหงุดหงิดเปล่าๆเนาะเก็บเขาไว้แล้วก็ทำให้คนอื่นมาไขว้เขวมาดูช่องเราเฮ้ยนี่เห็นไหมคนนี้เขายังเถียงอย่างงั้นมันดูมีเหตุมีผลมันไม่มีเหตุมีผลอะเราบล็อกทิ้งไปให้หมดนั่นแหละดีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจำไว้เลยนะครับถ้าคุณเป็นคนต่อต้านวัคซีนคุณเป็นคนโปรกัญชาหรือโปร stem cell หรือโปรอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบเวอร์จนเกินไปอะคุณคุยกับผมในเรื่องของพวกนี้ได้ถ้าคุณมีเหตุผล แล้วถ้าผมคุยเหตุผลให้คุณฟังแล้วมีงานวิจัยสนับสนุนแล้วคุณไปอ่านแล้วคุณยังไม่เชื่อผมนะอันนั้นน่ะแปลว่าขี้โกงแล้วเป็นอคติแล้วร้อยแล้วแล้วถ้าไม่หยุดตรงนั้นนะผมจะบล็อกคุณออกแน่นอน100%คุณจะไม่สามารถมีที่ยืนบนช่องยูทูบของผมได้เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ข้อมูลผิดพลาดมันอยู่บนในช่องยูทูบของผมเลยแม้แต่น้อยคุณจะบอกว่าผมลำเอียงก็ได้นะคุณจะบอกว่าผมเนี่ยไม่ยอมฟังความให้ครบทั้งสองข้างไม่ฟังหูไว้หูก็ได้นะครับแต่ว่านี่คือยูทูบผมไม่ใช่ยูทูบของคุณ คุณอยากจะไปโพรโมตในช่องยูทูบคุณตามสบายเลยสามารถทำได้นะผมไม่ไปยุ่งย่ามในยูทูบคุณด้วยแต่คุณมาที่ผมไม่ได้ผมจะต้องบล็อกทิ้งนะครับการพูดให้แรงจูงใจให้คนที่บ้านไปตรวจสุขภาพหน่อยไม่มีอะครับมันไม่มีคำพูดอะไรที่ทำให้คุณสร้างแรงจูงใจให้คนที่บ้านไปตรวจสุขภาพได้หรอกครับนะสิ่งเดียวซึ่งคุณจะพอทำได้แล้วไม่รู้สำเร็จหรือเปล่าคือคุณถามคุณก็บอกเขาว่าเนี่ยจำได้ไหมว่าเด็กๆตอนที่เราไม่สบายเนี่ยใครพาเราไปหาหมอ ใครพาเราไปฉีดวัคซีนใครอยู่ที่ใครอยู่คอยอยู่ข้างเตียงเวลาที่เราป่วยอือฮึตอนนี้เนี่ยเราโตแล้วเราอยากจะตอบแทนบุคคลคนนั้นเราอยากจะให้เขาเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆเราอยากจะให้เขาคนนั้นเนี่ยมีความสุขมากๆคอยมาดูลูกดูหลานให้เราได้คอยเห็นลูกหลานประสบผลสำเร็จเราอยากให้คนคนเนี้ยอยู่กับเราไปนานๆแต่เราอยากจะให้เขาอยู่แบบนั้นได้อย่างแรกที่เราจะทำให้เขาได้ก็คือ การพาไปตรวจแล้วคุณก็ไปด้วยกับเขาสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งเดียวที่ผมคิดออกนะแต่ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วไม่มีทางนะครับต่อให้คุณพูดยังไงถ้าเกิดว่าเขาถ้าคุณพูดไปอย่างนี้แล้วเขาบอกไม่เอาๆอย่างเงี้ยก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับสุดท้ายเราต้องเคารพในสิทธิส่วนบุคคลถ้าเกิดว่าเราเล่าไปแล้วเขาไม่อยากจะไปตรวจมันคือสิทธิส่วนบุคคลของเขามันหมายความว่าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเป็นโรคนั้นโรคนี้แล้วเขารับมันได้เนี่ย ก็ไม่มีเป็นไรนะครับคุณสามารถจะเลือกได้เหมือนกับเลือกวัคซีนอย่างเงี้ยแน่นอนบางคนก็เชื่อว่าวัคซีนมันทำให้เกิดปัญหาส่วนบางคนก็ก้ำกึ่งไม่แน่ใจนะครับบางคนก็บอกว่าฉันก้ำกึ่งอะแล้วตอนนี้โควิดไม่ค่อยระบาดฉันไม่ฉีดได้ไหมได้ครับมันเป็นสิทธิของเขาเขาจะไม่ฉีดไม่มีใครบังคับแล้วมันไม่เคยมีใครบังคับเรื่องของการฉีดวัคซีนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะแต่บางคนก็บอกไม่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนั้นไม่ได้ฉีดนะมันจะทำงานไม่ได้มันจะขึ้นเครื่องบินไม่ได้หรือมันจะกลับประเทศอันโน้นไม่ได้ ก็ต้องบอกเขาว่านั่นก็คือสิทธิของเขาเหมือนกันนะครับเจ้าของสายการบินเจ้าของประเทศหรือเจ้าของอะไรก็แล้วแต่เจ้าของหน่วยงานน่ะเขาก็มีสิทธิ์กำหนดว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการมันเป็นสิทธิของเขาคุณจะมีสิทธิ์ที่แบบเฮ้ยฉันไม่อยากฉีดวัคซีนฉันไม่ไปทำงานที่นั่นก็มันสิทธิ์ของคุณนะอย่างตอนช่วงโควิดใหม่ๆอะผมมีสิทธิ์เต็มในบ้านของผมนะถ้าเกิดคุณไม่ฉีดวัคซีนคุณห้ามเข้าบ้านผมเลยนะห้ามเลยเด็ดขาดนะครับผมไม่สนใจเลยว่าคุณเป็นใครมาจากไหนคุณห้ามเข้าบ้านผม นะครับมันแล้วถามว่ามันถูกไหมถูกมันสิทธิ์ผมนี่ใช่ไหมคุณยังไม่ฉีดไม่ว่าอะไรแต่แค่ห้ามเข้าบ้านผมเท่านั้นเองเพราะว่าบ้านผมสิทธิ์ของผมแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเราต้องเคารพสิทธิ์กันด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนอายุเยอะไม่อยากไปตรวจเพราะว่ากลัวเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราคุยกับเขาตามเหตุตามผลแล้วว่าเนี่ยเราอยากจะให้เขาแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆสมัยเด็กๆเขาดูแลเราได้ขอกรุณาให้โอกาสเราในการดูแลเขาด้วยได้ไหมให้เราดูแลพ่อได้ไหมนะ ถ้าเขายังไม่ไปยังไม่เชื่อเราก็ต้องปล่อยเขาไปต้องยอมรับนะครับ
อืมกัญชาหาซื้อได้ตามศาลาหมู่บ้านปลูกเองก็ได้ก็ไม่ดีครับคุณไข่เกิดก่อนไก่ท่าทางคุณจะโปรกัญชามากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมคงไม่สามารถให้คุณอยู่ในยูทูบของผมได้อีกแล้วนะถ้าเกิดคุณยังคุยเรื่องของกัญชามาอีกนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยกับคุณเลยสักข้อเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ที่กัญชามันเริ่มเสรีมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราเจอกันก็คือมีคนที่มีปัญหาตรงสุขภาพจิตสูงมากขึ้นเยอะนะครับเยอะเลยคนที่เคยมีปัญหาสุขภาพจิตที่คุมได้ตอนนี้ก็คุมไม่ได้ที่ไปใช้กัญชานะครับแล้วก็มีข่าวออกมาให้เห็นชัดๆว่าเด็กอายุน้อยๆก็ไปใช้กัญชาคนที่เขาใช้กัญชาเขาจะบอกว่าคุณให้เด็กใช้ได้ยังไงมันต้องมีมาตรการควบคุมมันควรจะต้องมีมาตรการควบคุมแต่มันควบคุมไม่ได้ยังไงครับมันถึงมีเด็กไปใช้นะครับ เด็กอายุต่ำกว่า18ถึงไปใช้กัญชาได้เด็กประถมถึงเข้าถึงกัญชาได้ก็เพราะว่ามันเป็นเสรีแล้วมันไม่มีใครสามารถควบคุมได้อย่างดีนะครับถูกไหมหรือจะไปจับเด็กจับมันแล้วทำอะไรอะเด็กผิดตรงไหนจับไม่ได้นะถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณกะว่าจะเอามาใช้เพื่อแบบสันทนาการเพื่อความสนุกคุณก็บอกชัดๆตรงๆเลยครับไม่ต้องเอาเรื่องของสุขภาพมาเป็นเรื่องบังหน้าแล้วคุณบอกว่าเนี่ยเหมือนบุหรี่สูบไปมันก็มีแต่โทษนะแต่มันสูบแล้วมันเพลินมันสบายใจดีนะครับก็เลยเอามาขายสูบคุณก็ทำให้กัญชาเป็นแบบนั้นสิสูบเพราะว่ามันสบายใจดีกินเพราะมันสบายใจดีมันเคลิ้มมันมีความสุขมันยิ้มมันหัวเราะอา ถ้าอย่างงั้นน่ะผมจะไม่สนใจคุณเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าข้อเสียมันเป็นยังไงแต่ว่าก็ใช้แบบนั้นไม่ใช่เอาข้อดีทางสุขภาพมาบังหน้าเพราะว่ามันไม่ได้มีขนาดนั้นนะครับอืมแล้วมันก็จะมีพวกคนหนึ่งถามใช้คำถามแบบสุดยอดคลาสสิกอ่าชาวบ้าน1ชาวบ้าน2มากเลยก็คือว่าผมเนี่ยเป็นใครเคยสูบกัญชามาแล้วเคยใช้กัญชามาหรือยังถึงออกมาบอกได้ว่ามันไม่ดีเนี่ยพวกเนี้ยคือสมองมันเป็นมนุษย์ถ้ำอะมันยังไม่เจริญพอที่จะเข้าใจตรรกะของมนุษย์ปัจจุบันได้อะว่ามันไม่ต้องลองอะมันก็รู้เดี๋ยวนี้มันมีงานทดลองงานวิจัยเยอะแยะคุณจะไปลองทำไมนะครับไม่งั้นผมก็ต้องบอกเลยคุณต้องไปลองเฮโรอีนก่อนเหรอคุณถึงจะรู้ว่ามันไม่ดีนะแหมพวกนี้นี่ ใครอยากขาวขวาแล้วมีเสียงก๊อกแก๊กที่หัวเข่าทุกครั้งถ้าไม่เจ็บไม่ต้องทำอะไรอะไม่เป็นไรแต่ถ้าเจ็บมันมีปัญหานะครับปั่นจักรยานจนขาล้าไม่ได้มีผลอะไรครับสามารถที่จะทำได้แต่ว่าแนะนำว่าไปสร้างกล้ามเนื้อพวก Quadriceps ให้มันแข็งแรงหน่อยมันจะช่วยเรื่องพวกนี้ได้บ้างนะครับบ้านที่ไทยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมีหมา3ตัวนะครับเวียนหัวบ่อยๆนั่งเฉยๆหันหน้าก็เวียนต้องพบแพทย์ด้านไหนหูคอจมูกครับทำ squat ทุกวันจะทำให้น่องโตไหมไม่ครับ กัญชาช่วยให้เจริญอาหารหรือเปล่าในบางคนช่วยให้เจริญอาหารแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่อะครับกินไปก็ไม่ได้เจริญอะไรขึ้นมานะครับปอดรั่ว2รอบแต่หายเองโดยไม่สอด chest tube หมอแนะนำให้ทำ VATS ควรทำไหมครับมีผลข้างเคียงอะไรไหมก็ผมไม่รู้ว่าของคุณมันเป็นเพราะอะไรปอดมันถึงรั่วนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นรอบที่3แล้วคุณไปโชคร้ายเป็นบนเครื่องบินหรือเป็นตอนดำน้ำเนี่ยอันนั้นก็อาจจะไม่รอดเนาะเพราะบนเครื่องบินไม่มีใครช่วยคุณได้แน่นอนต่อให้ผมอยู่ตรงนั้นผมก็ช่วยคุณไม่ได้นะครับ คือต้องปล่อยเสียชีวิตไปเลยอะเพราะว่ามันไม่มีทางเอาลมออกมาได้ยกเว้นเรามีเข็มพิเศษที่มาสอดเข้าไปแล้วก็ซื้อเวลาให้คุณได้นะครับดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามันเป็นแล้วคุณไม่ขึ้นเครื่องบินอีกเลยไม่ดำน้ำอีกแน่ๆนะครับแล้วก็อยู่ในแหล่งที่แบบอยู่บนพื้นราบแล้วก็อยู่ใกล้แหล่งโรงพยาบาลไม่ได้ไปที่ไหนที่มันไม่มีผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำนะครับไม่จำเป็นต้องทำแต่ถ้าเกิดคุณมีสิ่งที่เมื่อกี้ผมพูดไปอะเช่นว่าเฮ้ยเราเป็นคนขับเครื่องบิน เราเป็นคนที่ต้องทำงานกับความเสี่ยงสูงๆอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยผมว่าคุณควรจะต้องทำนะครับอืม VATS คือการส่องกล้องเข้าไปตรงเยื่อหุ้มปอดแล้วก็เอาเยื่อหุ้มปอดมาเชื่อมกันทำให้มันไม่มีรูระหว่างกลางแล้วก็จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะเกิดลมรั่วออกมาในปอดได้อีกเลยในชีวิตนี้นะครับแน่นอนว่าทำเสร็จมันก็ต้องเจ็บไม่งั้นมันเป็นการผ่าตัดมันก็ต้องเจ็บเนาะส่วนบางคนทำไปแล้วก็มันก็จะทำให้ปอดข้างนั้นเนี่ยมันยึดปิดไปกับตัวผนังทรวงอกดังนั้นถ้าเกิดคุณจำเป็นจะต้องผ่าตัดทรวงอกด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันจะยากขึ้นกว่าเดิมเพราะมันจะเลือดออกง่ายนะครับ ใช้ Oxandrolone Anavar อยู่แล้วกิน Finasteride ไปด้วยมันจะหักล้างกันไหมไม่หักล้างครับเอ่อไปโรงพยาบาลปัญหาที่ขากรรไกรอ้าปากจนสุดแล้วขากรรไกรดังกรึกเหมือนฟันหลุดล็อกพอดีเลยรักษาแบบไม่ผ่าตัดปกติก็ไม่สามารถไม่จำเป็นต้องรักษาแบบผ่าตัดก็ได้ครับพวกนี้มันต้องรักษาโดยการกายภาพเนาะออกกำลังกายตรงนั้นนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมีคนที่เขาสอนได้เหมือนกันว่าทำยังไง
ใกล้สอบแล้วฐานเทคนิคการจำมีคลิปไปแล้วครับอ่านหนังสือยังไงให้จำในเวลาสั้นๆนะถ้าเกิดว่ากลัวว่าข้อสอบมันจะออกไม่ตรงกับที่เราอ่านทำยังไงนะมีคลิปไว้หมดแล้วลองไปหาดูนะครับวัคซีน HPV สำหรับเด็กหลานชายควรไปฉีดกี่ปีควรจะไปฉีดตอนนี้แหละครับนะครับ Albuterol ลดไขมันมีผลข้างเคียงไหมครับมีครับหัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยเป็นอาการหลักของมันเลยขอบคุณโดนัทจากคุณจุ๋มนะครับอืม แพ้ ATK หัวใจเต้น180 ATK มันไม่น่าแพ้ได้นะคือตรวจ ATK แล้วมันจะแพ้ได้ยังไงใช่ไหมอันนี้ไม่น่าเกี่ยวคุณอาจจะกลัวหรือเปล่าเวลาที่เขาแยงจมูกอาจจะกลัวก็ได้นะแต่มันไม่ได้แพ้อะครับแนวทางลดผมร่วงไหมครับ Finasteride แล้วมีผลเรื่องอาการข้างเคียงถ้ามันเป็นยาเนี่ยจะมียา Minoxidil ที่แบบใช้ทาบริเวณหัวแล้วก็แบบกินเหมือนกันแต่แบบกินเนี่ยต้องไปหาหมอเพราะว่าถ้าเกิดกินผิดแล้วมันจะมีปัญหาเยอะเลยนะครับ Finasteride ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้ไม่ได้นะครับ อืมวิธีอื่นก็อาจจะมีพวกlow intensity light laser therapy นะครับก็เป็นหมวกที่มันมีเลเซอร์คุณต้องไปเลือกเอานะครับแล้วก็ปลุกผมอืมมีแค่นี้แหละนะครับขอบคุณไอศกรีมจากคุณชิลลี่นะครับคนที่กินยาความดันแคลเซียม Channel Blocker แต่ต้องกินแคลเซียมไม่ได้มีปัญหาอะไรกินได้ครับเด็กผสมเลือดสูบพืชก็ผมไม่มองช่อง TikTok เลยก็ไม่ได้อยากมองอะครับเดี๋ยวมองแล้วก็มองเองเนาะมองเป็นครั้งคราวไป SLE ลงไตอักเสบรักษายากไหมครับยากครับยากมากด้วยไม่ใช่ยากธรรมดานะครับแต่การเสียชีวิตมักจะไม่ได้เสียชีวิตจากไตอักเสบหรอกครับเพราะว่าไตอักเสบไตวายไปก็ล้างไตได้แต่มันจะเสียจากการที่เกิดหลอดเลือดอักเสบทั้งร่างกายและไอ้นั่นแหละที่ทำให้เสียชีวิตได้นะครับยาถ่ายพยาธิตามปกติถ้าพยาธิตัวกลมก็เอาเบนดาโซลนะครับถ้าพยาธิตัวแบนพาซิควันเทลนะครับพูดได้กี่ภาษา3ภาษาครับแต่ติดหลายเดือนปวดทรมานมากหาหมอไม่หายอาจจะต้องผ่าตัดครับถ้าทำกายภาพแล้วมันไม่หายนะครับ Good Doctor เคยดูแป๊บเดียวครับไม่ได้ดูนานนะครับแคลเซียมต้องกินตัวไหนดีกินทีเดียว1,000-1,500มิลลิกรัมหรือแบ่งกินแบ่งกินจะดีกว่านะครับตัวไหนก็ได้แคลเซียมคาร์บอเนตก็เป็นตัวมาตรฐานที่เรากินกันนะครับ PM 2.5สูงเกินละ50บวกปีละ4-5เดือนปรับตัวรับมือยังไงครับถ้ามันออกไปข้างนอกก็ใส่ N95 ครับทำได้แค่นั้นไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับถ้าอยู่ในบ้านก็ใช้ตัวเครื่องฟอกอากาศนะเล่นกล้ามใช้เทสโทสเตอโรนดีไหมครับผมว่าธรรมชาติดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณอยากให้กล้ามมันโตเร็วและคุณรับผลข้างเคียงของเทสโทสเตอโรนได้คือไข่ฟอนะก็ตามบายเลยนะครับตามสบายเลยเพราะว่าแต่ละคนผลข้างเคียงก็จะไม่เท่ากันบางคนมากบางคนน้อยนะครับคนไหนได้ผลข้างเคียงมากก็ซวยไปหน่อยนะแล้วก็ถ้าจะใช้คุณต้องไปตรวจเลือดด้วยนะครับตรวจทั้งระดับเทสโทสเตอโรนก่อนและหลังใช้ดูค่าเอสโตรเจนเอสเตริโอนเอสตราไดออลนะครับดูเรื่องค่าตับดู CBC พวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อการเลือกโดสแล้วก็โดสแต่ละคนไม่สามารถแนะนำให้กันและกันได้เพราะว่าแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกันเลยสักคน งั้นโดสคนหนึ่งคนนี้250อีกคนหนึ่งอาจจะต้องใช้500ถึงจะได้ผลเหมือนกันก็ได้บางคนใช้แค่100เดียวโอ้โฮค่าเทสโทสเตอโรนพุ่งปูดเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็มันจะแนะนำใครก็ไม่ได้นะครับไม่มีโดสที่เราบอกว่าคนนี้ควรจะใช้อะไรนะครับ LDL 100ถือว่าต่ำไหมครับหรือพอดีให้ไปดูคลิปเรื่องการสอนอ่านผลไขมันครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงคุณมีกี่ประการถ้าเกิดว่าคุณมีโรคเบาหวานอันนี้ถือว่าสูงนะครับต้องเอาให้มันลดลงไปกว่านี้นะแต่คุณไม่เป็นโรคอะไรสักอย่างไม่มีความเสี่ยงอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าปกติดีไม่ต้องทำอะไรผื่นสะเก็ดเงินนิดหน่อยก็ถ้านิดหน่อยไม่เป็นไรก็ใช้ครีมทาไปนะพวกสเตียรอยด์พวกนี้ก็ได้ปวดตัวตามกล้ามเนื้อแล้วตรวจตรวจเอ็นฮะตรวจ ANA แล้วไม่มีอะไรผิดปกติเป็นโรคภูมิแพ้ได้ไหมครับไม่ได้ครับ ANA ปกติไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็น dermatomyositis หรือ polymyositis ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้2โรคนั้นคือกล้ามเนื้ออักเสบและ ANA ไม่ขึ้นก็ได้ก็ต้องไปตรวจตัวอื่นแทนนะครับตรงนี้ถ้าสงสัยก็สอบถามหมอที่เขาตรวจเราอยู่นั่นแหละครับเขาจะบอกได้ว่าต้องตรวจอะไรอีกนะครับปั๊มหัวใจในผู้ป่วยใกล้ตายถ้าปั๊มเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้มากกว่า1ครั้งควรทำไหมไม่ควรแล้วครับใกล้ตายคือคุณต้องดูก่อนว่าโอกาสในการรอดแล้วมันรอดแล้วดีเนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับเช่นถ้าเกิดสมองตายไปแล้วอันนี้คุณไม่ต้องปั๊มแล้วครับเพราะปั๊มไปมันก็เป็นผักแล้วอะมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
รือมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยถ้าปั๊มมะเร็งมันไม่ได้หายไปไหนนะครับคือการปั๊มแต่ละครั้งแล้วเขารอดมาได้เนี่ยชีวิตเขาจะแย่ลงนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเขามีโอกาสที่จะกายภาพตัวเองแล้วดีขึ้นมาได้อีกหรือเปล่าถ้าเกิดผมไปเจอคุณลุงอายุ80สูบบุหรี่มาทั้งชีวิตเนี่ยเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับแล้วก็เป็นปอดอักเสบเนี่ยอันนี้ผมคงไม่ปั๊มล่ะปั๊มขึ้นมาก็ไม่ได้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแต่ถ้าเกิดคนที่ผมจะปั๊มเนี่ยเป็นนักกีฬานะครับวิ่งมาราธอน Eliud Kipchoge อย่างเงี้ยนะครับแบบสับ2เนี่ยโอ้โฮ วิ่งจนสุดยอดมากแล้วเกิดวันหนึ่งหัวใจเต้นผิดปกติแล้วต้องปั๊มเนี่ยปั๊มเต็มที่เลยนะเพราะว่าโอกาสรอดสูงแล้วก็จะดีขึ้นสูงด้วยนะครับ MK677 มีผลเรื่องฮอร์โมนเกรดมีผลต่อการนอนกรนไหมมีได้ครับคนรับงานต้องหน้าโหดๆกล้ามใหญ่ๆเขาไม่ต้องกล้ามใหญ่เท่าไรอะครับแต่เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ติดไปกับตัวนะครับบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เงาๆสีดำมันๆวับๆก็ได้นะถ้ามีแค่นั้นน่ะบางคนก็มีอยู่2-3อันนะครับติดตัวไปก็บางทีคนเขาเห็นแล้วเขาก็จะตกใจนะครับผม Silent Plus มีข้อเสียไหมครับมีครับถ้าคุณกินแล้วไม่กินน้ำก็จะท้องผูกแล้วก็ลำไส้อุดตันได้นะครับลงพุงมี Visceral Fat แก้อย่างไรก็แก้ด้วยการลดอาหารการกินแคลอรีให้ต่ำเสียนะครับคนเราเนี่ยมันจะมีแฟตสะสมได้ก็ถ้าอย่างเดียวเลยคือแคลอรีที่คุณใส่เข้าไปในร่างกายมันมากเกินกว่าที่คุณใช้ออกมาไม่ว่าคุณจะบอกว่าคุณกินน้อยยังไงก็ตามนะครับคือแคลอรีมันสูงอยู่ดีนะครับต้องใช้ให้มันมากกว่าที่เรากินเข้าไปนะใช้ Etiquette คนทั่วไปไม่ได้ใช้ในทางไม่ดีแน่นอนใช้ไปเลยนะครับคุณกิน Whey on หรือหลังออกกำลังกายกี่ชั่วโมงผมว่ากินตอนไหนก็ได้ครับแต่ถ้าคุณอยากจะแบบทำตาม trend หน่อยก็หลังออกกำลังกายเสร็จสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็กินไปตอนนั้นนะครับ ต้นกำเนิดเชื้อโควิดจริงๆมันเกิดจากอะไรเกิดจากธรรมชาติล้วนๆเลยครับไม่ได้มาจาก lab ด้วยอันนี้ชัดเจนแน่นอนแล้วนะครับถ้าใครบอกว่ามันจะมีพวกต่อต้านวัคซีนกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่าเนี่ยชัดเจนแล้วว่ามาจากการทดลองใน lab ที่อู่ฮั่นโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นคนสนับสนุน gain of function มาจากนี่เลยนะอันนี้ก็คือโกหกทั้งอันเลยแต่ว่าเวลาเขาโกหกเขาจะพูดให้น่าเชื่อถือพูดให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกคนไทยอะเรียนรู้อะไรจากคดี The Icon คนทุกคนที่ออกมาพูดอะมันมี story ใช่ไหมมันพูดจูงใจมันพูดให้คุณมีอารมณ์ร่วมมากๆแล้วคุณก็จะเชื่อคุณก็จะลงทุนไอ้พวกต่อต้านวัคซีนนี่ก็เหมือนกันเขาจะพูดให้คุณรู้สึกแบบมีอารมณ์ร่วมไปกับเขาอะซึ่งมันโกหกทั้งอันเลยแล้วคุณก็จะเชื่อไปกับเขาดังนั้นถ้าเกิดคุณดู The Icon แล้วคุณรู้สึกว่าคุณโกรธแทนคุณรู้สึกว่าทำไมเขาเป็นอย่างงี้ได้อะหันมามองตัวเองครับคุณกำลังอาจจะเป็นคนให้เขาหลอกอยู่ก็ได้นะ มันไม่ใช่มีแค่เรื่องกลโกงทางด้านธุรกิจเท่านั้นแหละแต่กลโกงทางด้านเรื่องอื่นเช่นอาหารเสริมนะครับที่โฆษณาเกินจริงนะครับ Stem Cell ที่บอกว่าเอาไปใช้รักษาได้ทุกโรคเงี้ยเกินจริงรักษาอัลไซเมอร์รักษา Parkinson รักษาเบาหวานได้ถ้าไปบอกว่าสามารถทำแบบนั้นได้นะหรือสามารถบูสต์ภูมิคุ้มกันสามารถย้อนวัยได้อันนี้คือเกินจริงแน่นอนคุณกำลังโดนเขาหลอกอยู่แต่เขาขายฝันให้คุณโดยการพูดให้คุณรู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมไปกับเขานะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เขาจะเอาไปใช้ได้ดังนั้น ถ้าเกิดคุณดู The Icon แล้วคุณรู้สึกว่าฉันคงไม่โดนหลอกหรอกเพราะฉันนั้นเก่งนะครับคุณก็อย่าไปโดนพวกต่อต้านวัคซีนหลอกเอาแล้วกันนะครับหรือมีคนหนึ่งเนี่ยตอนช่วงนี้กำลังเริ่มมาบูมอีกแล้วใส่ทองแดงเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายเพื่อให้สนามแม่เหล็กของร่างกายมันเข้าสู่สมดุลเราจะได้ไม่ป่วยนะครับใส่แล้วมีกำลังวังชาใส่แล้วสุขภาพดีมีคนบอกว่าเนี่ยไปฟังJoe Dispenza ดิที่เขาทำแล้วเขาหายดีคือพวกเนี้ยกำลังเป็นกระบือให้เขาเตะอะนะหลอกไปวันๆนะครับเราก็เชื่อแล้วเราคงจะเป็นแบบนั้นบ้างนะครับ ลมในกระเพาะอาหารควรแก้อย่างไรดีเคี้ยวให้ละเอียดครับก่อนเลยเคี้ยวให้ละเอียดอย่าให้ท้องผูกเด็ดขาดเพราะถ้าเมื่อไหร่ท้องผูกมันก็จะท้องอืดนะครับแล้วก็อาหารถ้าเคี้ยวไม่ละเอียดเนี่ยก็แย่แน่นอนนะครับแล้วก็อาหารบางชนิดมันจะทำให้อืดมากกว่าธรรมดาเช่นคุณกินบรอกโคลีเข้าไปเยอะสร้างลมเยอะก็ท้องอืดนะครับถ้าเกิดว่าเรากินน้ำอัดลมก็ท้องอืดนะครับขอบคุณคุณเมสซี่นะครับที่ส่งการสนับสนุนมาเราเอาลูกโป่งมาให้ถือนะครับ พยาธิขึ้นสมองได้ยังไงไปตามเลือดใช่ไปตามเลือดนะครับวัยรุ่นแถวสยามชอบดูดบุหรี่ไฟฟ้าถ้าอยู่ใกล้จะส่งผลเสียต่อเราไหมครับเป็นครับส่งผลเสียต่อเราแน่นอนนะครับจะมากจะน้อยก็ต้องมีนะครับรักษามะเร็งยามุ่งเป้ากับภูมิคุ้มกันบำบัดต่างกันเยอะไหมครับต่างกันคนละอย่างเลยมุ่งเป้าแปลว่ามันต้องมีเป้าให้มุ่งครับคือคุณต้องตรวจก่อนว่าสิ่งนั้นมันจะมีเป้าไหมนะครับ
ถ้ามันมีเป้าอยู่บนผิวหนังของเซลล์ตัวนั้นเนี่ยก็จะใช้ยามุ่งเป้าได้ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยคือการไปปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันของเราให้ไปทำร้ายเซลล์มะเร็งนะครับนั่นคือภูมิคุ้มกันบำบัดยาทั้ง2ตัวนี้มันคนละกลุ่มกันเลยนะครับแต่บางทีใช้ร่วมกันได้นะครับง่วงนอนแล้วนอนให้สนุกนะครับขับรถชนท้ายรถมาจัดการความเครียดยังไงดีรู้สึกนอนไม่หลับหลายวันอืม การที่เราขับรถชนท้ายใครมาคุณต้องลองคิดว่าเหตุการณ์เนี้ยมันสอนอะไรเราได้นะเราต้องอย่าให้มันเป็นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเราต้องมาลองคิดดูว่าเราจะทำอะไรกับชีวิตเราได้บ้างว่าต่อไปเราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดได้ยังไงนะครับอืมนะเราก็ต้องใช้แบบเนี้ยอันนี้เป็นประเด็นหลักนะเวลาเราทำอะไรผิดพลาดในชีวิตไปเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วถ้าเราผิดพลาดจากสิ่งต่างๆในชีวิตเราจะ move on ได้ยังไงนะครับประเด็นแรกคือเราต้องบอกว่าสิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุผลอะไรบางอย่าง มันมาสอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรายังเป็นคนสะเพร่าเรื่องนี้อยู่นะเราต้องพัฒนาตัวเราเองอย่าให้มันเกิดได้อีกในอนาคตนะครับหาวิธีในการพัฒนาตัวเองอะไรก็ได้นะครับอย่างนี้เลยนะและในช่วงนี้บางทีอาจจะต้องไปปล่อยจิตปล่อยใจให้มันสบายมากขึ้นนิดหนึ่งอาจจะไปวิ่งอะไรเงี้ยเผาผลาญความเครียดในหัวแล้วก็ไปอาบน้ำสบายๆนิดหนึ่งลองดูนะครับการสักเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งต่อมเหลืองจริงหรือเปล่ามีส่วนได้โดยเฉพาะถ้ามันไม่ค่อยสะอาดอะไรนะ สรุป stem cell ยังไม่ได้ช่วยรักษาอะไรมนุษย์เลยใช่ไหมครับไม่ใช่ครับมันรักษาได้3โรคปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับใช้ในการรักษาโรคอย่างเช่นทาลัสซีเมียโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะไรบางอย่างนะครับหรือว่าไขกระดูกฝ่อเนี่ยก็ใช้การปลูกถ่ายได้นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของกระจกตาถ้ามันกระจกตามันเสียก็ใช้ stem cell กระจกตาได้อันที่3คือผิวหนังถ้าผิวหนังมีไฟไหม้เยอะบางทีเขาปลูกถ่ายเซลล์ตัว stem cell ใช้ได้แต่โรคอื่นใช้ไม่ได้สักโรคครับสรุปเลยใช้ไม่ได้สักโรคในตอนนี้นะครับในอนาคต ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่ามันยังไม่มีงานวิจัยอะไรที่มันเข้าขั้นใกล้ที่จะบอกว่าเอ๊ะเอามาใช้กับมนุษย์ได้แล้วยังไม่มีสักตัวนะครับมีทั้งกัญชากัญชงและกระท่อมก็อย่างงี้แหละพวกนี้นะเยอะแยะไปหมดนะทำยังไงจะตัดขาดจากโลก social ได้ผมว่ามันเป็นประเด็นที่ไม่ควรทำมากกว่าการจะตัดขาดจากโลก social เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะแต่การที่จะใช้ social ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีการกำหนดเวลาต่างหากนะที่คุณควรจะต้องทำเพราะว่า เรามีโลก social ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ประโยชน์จากโลก social นะครับเช่นการหาความรู้การฟังข่าวสารนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการที่เราได้คุยกับคนอื่นนะครับเรื่องนี้มันจะทำให้มีความสามารถในการประมวลผลในสมองทำให้สมองไม่ค่อยเสื่อมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยสนใจภาวะพวกเนี้ยนะฮะเราไม่สนใจ social เลยเราจะไม่เล่นอะไรมันเลยเนี่ย1ตามข่าวสารไม่ทันแน่นอนความรู้เราก็จะด้อยกว่าเขาแล้วก็อาจจะโดนหลอกโดยมิจฉาชีพต่างๆได้นะครับเราต้องหันมาบอกว่า เราจะเล่น social อะไรนานแค่ไหนบ่อยแค่ไหนไอ้เนี่ยแหละถึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรทำนะครับอืมยา Gabapentin กินต่อๆกันได้นานแค่ไหนเคสปวดข้อเข่าไม่ควรกิน Gabapentin ครับ Gabapentin เป็นยาที่มันสามารถลดอาการเจ็บปวดจากเส้นประสาทแต่ไม่ได้ลดเรื่องของการปวดข้อเข่าครับดังนั้นอันนี้น่าจะรักษามาไม่ถูกทางเท่าไรนะครับแต่ถามว่ากินต่อได้กันนานแค่ไหนถ้ายังมีประโยชน์ก็ควรจะกินนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยกิน Gabapentin นานๆบางคนจะมีปัญหาต่อสมองนะครับโดยเฉพาะกินเกิน1เดือนเป็นต้นไปนะครับ 1 วันควรจำกัดในการกินไขมันหรือแป้งประมาณไหนเพื่อลดน้ำหนักถ้าเป็นผมนะผมจะลดแป้งให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคือข้าวเนี่ยก็สักกำปั้นหนึ่งแล้วกันไม่เกินหน้านี้นะกำปั้นหนึ่งอันเนี้ยต่อจานนะครับทำไมไม่ทำงานที่โรงพยาบาลต่อเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาลจะมี2โรงพยาบาลควบเข้าด้วยกันครับแล้วก็ระบบมันเละเทะไปหมดเลยคือทำให้ทำงานแล้วไม่ได้มีความสุขเหมือนแต่ก่อนแล้วนะก็เลยไม่เอานะครับ จำเป็นต้องฉีดวัคซีนโควิดอีกหรือเปล่า ถ้าถามผมก็ฉีดนะครับ อย่างเนี้ยผมไปฉีดเข็มที่6มาผมก็ลงไว้ในยูทูบด้วยนะครับลงไว้เลยแล้วก็ฉีดมาเรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ผมกลัวคือ Long โควิดเสียมากกว่านะครับตอนเป็นมันอาการหนักสำหรับผมว่าสำหรับผมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าผมก็แข็งแรงพอสมควรนะที่ผมคิดว่ามันไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้ Long โควิดเนี่ยคือสิ่งที่เราเดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดขึ้นมาหรือเปล่านะแล้วก็ถ้าฉีดวัคซีนมันจะป้องกันพวกนี้ได้นะครับ ขอบคุณยันจากคุณบีบีด้วยนะครับที่ส่งมานะฮะแฟนเป็นอัลไซเมอร์พาร์กินสันชอบเดินซอยเท้าถี่ๆอายุ68มันเป็นปกติของคนเป็นเป็นพาร์กินสันครับบางคนก็จะเดินซอยเท้าแบบนั้นแหละครับมันแก้ไม่ได้นะมันเป็นตัวโรคมันเองนะครับยาที่ใช้ในพวกนี้เนี่ยคือมันสามารถที่จะชะลอให้โรคมันเป็นช้าลงได้แต่มันไม่สามารถหยุดอาการหรือทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
คิดว่าทรัมป์จะเลือกตั้งไหมคิดว่าทรัมป์ชนะครับนะแต่ผมก็ไม่ชอบทรัมป์อยู่ดีนะครับยาลดกรดต้องทำยังไงพอไม่กินผ่านไม่กี่วันก็ปวดแสบบิดร้อนลิ้นปี่มาร่วมปีอันเนี้ยคุณต้องไปส่องกล้องในกระเพาะก่อนให้แน่ใจว่าคุณไม่มีปัญหาหลังจากส่องกล้องเสร็จปุ๊บถ้าไม่มีปัญหาแล้วรักษาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องของพฤติกรรมของคุณเปลี่ยนหรือยังถ้าเปลี่ยนทุกอย่างดีหมดแล้วมันยังเป็นอยู่เนี่ยอันเนี้ยคุณต้องไปหาหมอซ้ำแล้วเพราะไม่ใช่เรื่องกรดอย่างเดียวแล้วล่ะครับต้องเป็นเรื่องอื่นแน่นอนนะ โปรตีนรูดทานลอสทานอยู่ LDL สูงด้วยทานวิตามินหรือทำยังไงให้เพิ่มบ้างพวกนี้ต้องกินยาลดไขมัน LDL ครับยาหรือวิตามินไม่มีตัวไหนช่วยได้เลยนะครับพวกนี้ต้องกิน Statin นะครับอืมเป็น SLE อยากเลสิกตาทำให้ตอนนี้สายตาสั้น700ลองไปปรึกษาคุณหมอสายตาดูนะครับน่าจะทำได้นะครับถ้า SLE เราไม่กำเริบนะคุมได้ก็น่าจะทำได้นะครับอืม ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาด้วยครับส่องกล้องตรวจเนื้องอกมดลูกมีโอกาสผิดพลาดได้หรือเปล่าทุกอย่างที่เราทำอะผิดพลาดได้ทั้งหมดนะครับแต่พลาดยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนถ้าเจอ2ก้อนเดือนตุลาเจอ4ก้อนอันนี้ไม่ผิดพลาดนะครับมันเจอได้อยู่แล้วเป็นปกตินะ intrusive thought มันก็เป็นความคิดของคนอื่นซึ่งเข้ามาอยู่ในหัวเราเองนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าความคิดลบเนี่ยมันมาจากไหนนะครับความคิดลบจริงๆมันไม่ได้มาจากเรานะมันมาจากคนอื่นพูดแล้วฝังหัวเราไปเรื่อยๆคุณลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ เกล็ดเลือดเสริมด้วยอะไรได้บ้างเสริมไม่ได้ด้วยสักอะไรเลยนะครับมันไม่มีตัวไหนเสริมเกล็ดเลือดเราได้มันต้องไปดูว่าคุณเกิดจากโรคอะไรนะครับเพราะการรักษามันไม่ใช่การเสริมอะไรเข้าไปนะครับ Albuterol ลดไขมันผลข้างเคียงใจสั่นแต่ลดได้จริงไหมครับลดได้จริงบ้างอะครับมันเพิ่มการเผาผลาญในร่างกายนะครับแต่ถ้าถามผมมันไม่ใช่ของที่เซฟเลยสักอย่างหนึ่งเพราะมันเคยมีคนไปเอามากินเช่นกิน Albuterol กิน Clenbuterol นะครับพวกเนี้ยกินเข้าไปนะแล้วมารู้อีกทีคือหัวใจวายไปแล้วอะนะเขาถึงถือว่าเป็นยาควบคุมแล้วก็ไม่ใช่ยาที่ให้คุณไปหาซื้อมาได้ทั่วไปแล้วก็เป็นตัวกำหนดว่ายาลดความอ้วนห้ามใส่ของพวกนี้เข้าไปเด็ดขาดเพราะมันทำให้คนตายมาแล้วนะครับ อืมเนเธอร์แลนด์ร้านอาหารเกี่ยวกับสายเขียวเสรีเท่าประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันบริจาคเลือดหลังไปกินบุฟเฟต์ขนมจีน1 ชั่วโมงพอว่างเลยไปบริจาคเกล็ดเลือดไขมันในเลือดสูงแหงเลยก็ใช่แหละนะเขาปลอบใจหรือใช้ได้จริงๆไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องไปถามเขาสิครับนะผมจะตอบแทนเขาได้ยังไงแนะนำหนังสือดีๆน่าอ่านให้ผมหน่อยได้หรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยได้อ่านอะไรแล้วตอนนี้สิครับเนาะหนังสือดีๆก็ลองอ่านโต๊ะโตจังดูนะครับน่าอ่าน หรือจะอ่านหนังสือที่ผมแต่งไปลองอ่านยืนดูอ่านยืนอ่านก่อนก็ได้ถ้าชอบแล้วค่อยซื้อถ้าไม่ชอบก็ไว้ตรงนั้นนั่นแหละนะครับเอารูปให้ดูอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเห็นหน้าตามันเป็นอย่างงี้เลยนั่นมันรูปเราอ้อนี่ผมไปโหวตมาที่จอร์เจียนะครับอันนี้คืออันนี้หนังสือ Health Talk กับดร Tanny ไปยืนอ่านก่อนก็ได้นะถ้าอ่านแล้วชอบแล้วค่อยซื้อนะครับถ้าไม่ชอบก็วางไว้ตรงนั้นนะครับแต่อย่าไปฉีกมันนะเดี๋ยวเขาเก็บตังค์คุณนะ อยากได้ลายเซ็นผมต้องทำยังไงต้องโชคดีมาเจอผมครับถึงจะได้ลายเซ็นนะครับมีคนเคยบอกผมหรือเปล่าว่านับถือทำไมเนี่ยทำเพื่อสังคมมากเชื่อคนที่รับ treatment plan ต้องดีใจมากๆก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับกระท่อมคนใช้แก้ปวดแก้ง่วงไม่ควรใช้สักอย่างนะกินกาแฟก็ได้อย่างนั้นน่ะผ่าไส้ติ่งมากี่เดือนถึงออกกำลังกายได้ก็ออกได้เลยนะครับ ฟังที่คุณหมอที่เขาผ่าตัดคุณบอกเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าผ่าแล้วมันเจอผลข้างเคียงอะไรไหมไส้ติ่งมันแตกไปหรือยังมันเป็นหนองมันอยู่ตรงไหนมันผ่ายากไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับของพวกนั้นด้วยแต่ว่ามันสามารถออกได้เลยตั้งแต่วันแรกนะครับเวลาผมผ่าไส้ติ่งสมัยก่อนผ่าเสร็จผมก็วันแรกให้คนไข้ขยับได้เลยขยับซ้ายขยับขวาลุกขึ้นมายืนได้อะไรเงี้ยนะครับคนถามเรื่อง Albuterol ตอนนี้ให้หยุดถามได้แล้วนะครับเพราะถามผมหลายรอบมากให้ถามรอบเดียวนะครับอย่าถามหลายรอบเพราะว่าผมจะอ่านของคุณรอบเดียวแล้วผมจำคำถามได้แล้วด้วยนะ ว่ามันมาจากใครถ้าเกิดถามซ้ำน่ะต่อไปคำถามต่อมาคุณจะถามกี่ครั้งผมก็ไม่ตอบแล้วนะครับดังนั้นไม่ว่าช่องทางไหนถาม1ช่องทางถาม1คำถามแล้วจบ
ไม่ต้องซ้ำๆนะครับคุณลองคิดดูถ้าเกิดคุณทำงานแล้วมันมีคนถามคุณซ้ำหลายๆรอบนะไม่มีคนถามคุณแบบ100คนอย่างเงี้ยทุกคนถามซ้ำกันคนละรอบ2รอบคุณว่าคุณจะรู้สึกยังไงบ้างกับคนๆนั้นน่ะใช่ไหมผมก็อย่างนั้นแหละนะครับกินยาแก้แพ้เมื่อกี้ลงท้องเพิ่งเห็นหมดอายุไปแล้ว3เดือนส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาครับสามารถทำได้ยาที่มันหมดอายุแล้วผมไม่ควรที่คุณไม่ควรกินอย่างยิ่งคือยาฆ่าเชื้อนะครับเล่นเวตควรทานโปรตีนน้ำหนักตัวเท่าไร1กรัมต่อกิโลครับ ส่วนใหญ่มันไม่ได้ขึ้นไวเพราะคุณกินโปรตีนนะมันขึ้นไวเพราะคุณกินแคลอรีเพราะว่าถ้าเกิดคุณกินแต่โปรตีนเข้าไปเนี่ยมันต้องเอาโปรตีนไปแปลงเป็นแคลอรีให้ร่างกายคุณใช้แต่มันไม่ได้เอาไปสร้างกล้ามดังนั้นคุณต้องกินอย่างอื่นคาร์โบไฮเดรตไขมันเพื่อไปเป็นพลังงานแหล่งแรกนะครับให้ร่างกายเอาไปใช้พลังงานทำอะไรก็ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยโปรตีนที่คุณใส่เข้าไปในร่างกายมันจะไม่โดนเอาไปเป็นพลังงานมันจะได้โดนเอาไปสร้างเป็นกล้ามดังนั้นคุณต้องกินให้ครบถ้าคุณกินแต่โปรตีนอย่างเดียวนะกล้ามไม่ขึ้นนะครับ Creatine กับ BCAA สำหรับเล่นเวตเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ2ตัวนี้ให้ผลต่างกันต่างครับมีผลข้างเคียงอะไรเยอะหรือเปล่ากินอย่างไรโดยเฉพาะ BCAA เอ่อ Creatine เนี่ยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อมันฟูมากขึ้นมันอมน้ำไว้ในกล้ามนะครับแล้วก็มันทำให้คุณดูตัวใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งทำให้มีแรงเพิ่มขึ้นแล้วมันก็ส่งผลต่อสมองทำให้บางคนความจำดีขึ้นเล็กน้อยนะครับก็กินวันละครั้งก็ได้ผลเสียของ Creatine คือบางคนมันจะมีกลิ่นตัวมันจะเหม็นๆนะครับ ดมแล้วเอ๊ะนี่กลิ่นมันประหลาดๆมันตืดๆบอกไม่ถูกเหมือนกันคุณต้องไปลองดมเล่นน่ะนะครับแต่ไปลองดมก็ดมตัวเองแล้วกันคุณอย่าไปในยิมแล้วไปพยายามดมเขามันดูเหมือนคุณเป็นคนโรคจิตนะไปเดินไล่ตามนักกล้ามแล้วดมกลิ่นยังไงกลิ่น Creatine อย่าทำแบบนั้นผมว่ามันดู creepy มากอย่าไปทำนะครับคุณดมตัวเองแล้วกันลองกินดูนะแต่จะบอกไว้ก่อนว่าคนที่กิน Creatine แล้วได้ผลเนี่ยมีอยู่สักประมาณ70-80%อีก20%เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือกินแล้วไม่ได้ผลเพราะว่าคนที่กินแล้วได้ผลเนี่ยคือ Creatine ในกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมันยังไม่เต็มเรากินเข้าไปเพื่อให้มันเต็มส่วนคนที่กินแล้วไม่ได้ผลเลยคือมันเต็มไปแล้วอย่างผมเนี่ยไม่ได้ผลอะไรเลยผมกินหมดกระปุกนี้ก็คงไม่กินแล้วครับเอามาลองกินเล่นดูว่ามันได้ผลอะไรมาคือกินแล้วไม่ได้รู้สึกว่าแรงเยอะขึ้นหรือกล้ามมันฟูขึ้นหรืออะไรคือไม่ได้ผลอะไรเลยก็เปลืองตังค์เปล่านะครับ งั้นผมจะบอกคนทุกคนไว้เสมอว่าเวลาคุณจะกินอะไรของพวกนี้เนี่ยมีวิธีวัดผลไว้เสมอนะสังเกตตัวเองว่ากินแล้วมันดีจริงๆหรือเปล่าถ้ากินแล้วมันดีจริงๆคุณกินต่อได้แต่ถ้ากินแล้วมันไม่เห็นจะมีอะไรที่มันวัดผลได้ไม่ได้ดีจริงมันเปลืองตังค์คุณเปล่าๆนะครับอย่างผมเนี่ยก็คงจะหยุดกินแน่นอนไม่กินต่อนะครับส่วน BCAA เนี่ยจะแนะนำว่าคุณผสมแล้วก็กินไปตอนที่คุณเล่นเวตแล้วเฉพาะตอนคุณเล่นหนักเท่านั้นนะถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นหนักแบบเล่นเป็นชั่วโมงเล่นแบบโหดๆอย่างเงี้ยกินไปไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นอะไม่มีประโยชน์เลยอะอย่างผมเนี่ยผมไม่กิน BCAA เลยนะอืมแล้วผมเล่นเวตโหดขนาดไหนคุณก็ลองไปเปิดคลิปในที่ผมลงออก My Exercise ไว้ได้ว่าผมเล่นแบบนั้นน่ะอันนั้นคือผมไม่กิน BCAA เลยสักนิดเดียวนะครับ ยาลดกรดกินเช้าเย็นเป็นทุกวันเป็น panic ทั้งวิตกกังวลก็ควรจะไปรักษาเนาะเด็กน้อยที่มีปัญหาจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช้ยาเสพติดหลายอย่างบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วอะแล้วมันก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับพรุ่งนี้วันทำงานรีบไปนอนก่อนนะครับเพิ่งหายจากลำไส้อักเสบเกิดจากอะไรตอบไม่ได้ครับต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขารักษาคุณอาจจะกินอะไรผิดปกติเข้าไปก็ได้หรือมีการติดเชื้อในลำไส้ก็ได้นะหรือเป็นภูมิต่อต้านลำไส้ตัวเองก็ได้นะครับ ภูมิแพ้แย่มากกินวิตามินซีออกกำลังกายบ้านไม่มีฝุ่นแล้วต้องทำอะไรอีกบ้างใช้ยาแก้ภูมิแพ้ก่อนนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องนอนให้พอถ้าเกิดนอนไม่พอเนี่ยภูมิแพ้มันจะกำเริบเยอะนะครับบุหรี่ทำให้สมองพังไหมครับถ้าใช้มากๆก็แน่นอนสิครับมันก็มีส่วนคนจะพังมากพังน้อยอันนี้แล้วแต่นะครับบางคนก็เยอะบางคนก็น้อยนะครับแมวติดกัญชาแมวดงทุกวันนั่นสินะครับจุกนิดๆไม่ปวดเท่าไรเกี่ยวกับอะไรได้บ้างก็ลำไส้สักอย่างนี่แหละครับเนาะ ก่อนที่เราจะรู้ว่าเส้นเลือดในสมองจะแตกมีสัญญาณอะไรบ่งบอกว่าต้องเตรียมตัวขอความช่วยเหลือมันจะปวดหัวมากก่อนนะครับบางคนมีอาการปวดหัวที่มันแตกต่างไปจากเดิมอย่าคิดว่ามันไม่มีอาการแล้วหรือมันปวดน้อยแล้วไม่ต้องไปหาหมอนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ตายเนี่ยเพราะว่าเขามีอาการปวดหัวมานิดหนึ่งแล้วเขาก็จะเฮ้ยเดี๋ยวกินยาแก้ปวดขอไปนอนพักก่อนเดี๋ยวจะหายไอ้พวกเนี้ยมี2องอย่าง
อย่างแรกนะหลับแล้วก็ไม่ตื่นเลยอย่างที่2คืออันนั้นคือเป็นการปวดเตือนแล้วมันจะปวดอีกรอบหนึ่งแต่ปวดรอบที่2เนี่ยคือเส้นเลือดแตกชัดเจนและตายเลยทันทีนะครับดังนั้นถ้าคุณมีอาการปวดหัวที่ไม่เหมือนเดิมไม่เคยปวดมาก่อนเนี่ยไม่ว่ามันจะเบาไม่เบายังไงไปหาหมอเสมอนะครับที่สำคัญคือคุณมูไว้ด้วยขอให้เจอหมอคนที่เขามีความคิดเรื่องเนี้ยแล้วก็ตรวจเจอแล้วก็มีความละเอียดละออเพราะถ้าเจอหมอที่เขาไม่ละเอียดละออพอไม่มีทางตรวจเจอคุณจะโชคร้ายทันทีนะครับ นอนยังไงให้มีคุณภาพนอนให้เพียงพอครับถ้าเกิดว่านอน8ชั่วโมงแล้วยังง่วงไปตรวจการนอนหลับนะครับเพราะว่าคุณน่าจะหยุดหายใจในขณะหลับทำให้มันนอนแล้วมีปัญหาเด็ก4ขวบใช้แปรงไฟฟ้าได้หรือเปล่าทำให้เหงื่อมีปัญหาไหมก็ใช้ได้ถ้าเกิดคุณไม่ได้กดแรงนะครับถ้ากดแรงมันก็มีปัญหาได้นะครับ Tennis Elbow ทำไงให้หายได้บ้างมันก็จะมีการกายภาพนะคุณต้องไปสอบถามหมอกระดูกกับหมอกายภาพเขาดูนะครับถ้ามันไม่หายเนี่ยก็อาจจะต้องฉีดสเตียรอยด์เข้าไปตรงบริเวณนั้นนะครับ เคยปอดแตกมาขึ้นเครื่องได้อยู่ไหมก็ขึ้นเครื่องได้ครับถ้าเกิดว่ามันแตกนานมาแล้วอะนะครับเช่นเกิน2อาทิตย์เกิน3อาทิตย์ไปแล้วแล้วก็ไม่มีอาการอะไรแทรกซ้อนอีกก็น่าจะขึ้นได้แต่ยกเว้นถ้าทำ CT สแกนปอดแล้วมันมีสิ่งที่ทำให้สงสัยว่ามันจะแตกซ้ำได้อีกอันนี้คือขึ้นไม่ได้นะครับวิตามิน B ซิงค์แมกนีเซียมแย่งกันดูดซึมไหมครับซิงค์กับแมกนีเซียมแยกกันดูดซึมครับแต่วิตามิน B ไม่เกี่ยวกันนะครับกัญชาแมวไม่น่ามีปัญหาอะไรคุณจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ อเมริกายาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติแล้วตอนนี้วัยรุ่นใช้เยอะก็ประมาณนั้นนะครับคนแก่ก็ใช้เยอะนะครับเท้าแบนต้องไปหาหมอกายภาพครับหรือไม่ก็หมอกระดูกนะประสบการณ์ตอนเป็นนักศึกษาแพทย์ให้ฟังว่ามันต่างกันยังไงจริงๆก็เคยเล่าไปบ้างแล้วอาจจะเล่าอีกก็ได้รอไว้ก่อนนะครับอยู่ไทยจะมาไลฟ์ทุกวันไหมไม่แน่เหมือนกันครับขึ้นอยู่ว่าผมจะไปเที่ยวหรือเปล่าถ้าผมจะไปเที่ยวก็ไม่ไลฟ์ในวันนั้นนะครับพ่อใส่ท่อช่วยหายใจมา2เดือนกว่าแล้วหมอบอกว่ายังหย่าเครื่องไม่ได้เพราะว่าพ่อยังหายใจเองไม่ได้ตัดสินใจบอกหมอขอถอดเครื่องพ่อสงสารพ่อหนูให้พ่อถอดเครื่องไหมครับเห็นพ่อใส่นานสงสาร ถ้าโอกาสที่จะฟื้นเนี่ยไม่ค่อยมีเนี่ยผมแนะนำว่าหยุดเลยนะครับทั่วไปอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับถ้าเกิดว่าจะเจาะคอเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างไปฟังคลิปนั้นบอกตั้งแต่แรกจนจบเลยนะว่าเราจะตัดสินใจเจาะหรือไม่เจาะเพราะว่าอะไรถ้าโอกาสรอดมากแล้วรอดแล้วดีเนี่ยเจาะแต่ถ้ารอดแล้วไม่ดีเนี่ยไม่เจาะนะครับหลักการเดียวกันถ้าเกิดผ่านมา2เดือนแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยหายใจเองก็ไม่ได้นะครับลุกออกจากเตียงเองก็ไม่ได้ขับถ่ายก็ต้องใช้คนอื่นช่วย กล้ามเนื้อรีบฝ่อลงทุกวัน มีภาวะแทรกซ้อนซ้ำแล้วซ้ำอีกอันนี้ผมว่าหยุดแน่ๆเลยครับไม่สนใจด้วยว่าพ่อจะอายุเท่าไรเพราะว่าถ้าคุณสู้ต่อมันจะมีแต่แย่ลงแล้วมันจะยิ่งทำใจลำบากมากขึ้นทำให้คุณมาโฟกัสผิดจุดในแง่ของการพยายามทำให้ดีขึ้นแต่มันไม่ดีขึ้นดังนั้นคุณควรจะเปลี่ยนโฟกัสมาเป็นความสุขศักดิ์ศรีของคนไข้มากกว่านะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณจริยานะครับแต่ว่ามันก็ลำบากจริงที่เจอภาวะนี้เราต้องเข้าใจนะ แล้วในภาวะนี้คุณจะเอาคุณพ่อเป็นหลักนะครับพ่อเขาอยากได้อะไรถ้าเกิดว่าเขาจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วพูดกับคุณได้เขาอยากได้แบบไหนนะผู้สูงอายุมีธาตุเหล็กต่ำเลือดน้อยต้องได้เลือดให้ระวังการเกิดมะเร็งนะน้ำหนักลดลงเลยได้ไปทำ MRI เพิ่มเติมมีมะเร็งลำไส้จริงๆด้วยก็รีบรักษาเลยนะครับผมเคยใช้เฟนนิลกับคนไข้ไหมครับเคยบ่อยไปเลยครับสารอักเสบจากโควิดจะมีโอกาสเป็นสารอักเสบเรื้อรังไหมครับมีได้ครับแต่ส่วนใหญ่มันก็หายเองครับ ปู่เป็นมะเร็งตับซึ่งแกเสียแล้วแต่สาเหตุไม่ได้กินเหล้าเลยเกิดจากการรับประทานยาที่เยอะมากๆตอนหนุ่มอันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับกินยาตัวแรงอันนี้ก็ไม่น่าเกี่ยวเหมือนกันน่าจะเป็นเหตุผลอื่นนะครับไม่น่าใช่ยานะครับน่าจะมีโรคอื่นแทรกซ้อนนะครับผิวเสียกล้ามโตแต่ผิวเสียไม่ได้ประสบการณ์ตรงยาตัวเดียวต้องมียาบล็อกเอฟเฟกต์จากยาเยอะแยะไปหมดร่างกายทำงานหนักกว่าความจำเป็นก็สเตียรอยด์มันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ คีลอยด์ที่หูเลเซอร์ไปแล้วทำไมถึงกลับมาเป็นซ้ำเพราะว่าการที่เป็นคีลอยด์คือมันจะเป็นซ้ำอยู่แล้วอะโดยตัวมันเองอะมันมีการเติบโตที่ผิดปกตินะครับไม่ว่าคุณจะผ่าตัดจะยิงเลเซอร์จะอะไรมันก็มักจะกลับมาเป็นซ้ำนะไม่ได้รักษาง่ายเลยนะคีลอยด์นะดังนั้นผมไม่เคยทำคลิปเพราะว่าผมรู้ว่าทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเดี๋ยวมันก็เป็นอีกนะครับคลื่นไส้จะอ้วกเพราะลำไส้แปรปรวนทำไงให้หายขาดรักษาลำไส้แปรปรวนให้หายขาดก่อนครับดังนั้นต้องไปลองดูซิว่าคุณเป็นลำไส้แปรปรวนชนิดเป็น IBS นะครับซึ่งผมเคยทำคลิป IBS ไปแล้วคุณไปดูคลิปนั้นดูนะเพราะมันต้องเลี่ยงอาหารหลายๆอย่างนะ
Bruce Lee ตายเพราะอะไรผมตอบไม่ได้ครับคุณต้องไปฟังดูในนั้นคลิปแล้วครับมันมีทั้งแบบคนคิดว่ามี conspiracy theory มีคนพยายามจะฆ่า Bruce Lee เอาวางยาหรืออะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้ดังนั้นผมตอบคุณไม่ได้นะครับแล้วก็การชันสูตรศพการทุกอย่างมันไม่ได้มีข้อรายละเอียดอะไรให้ผมได้อ่านชัดเจนเท่าไรนะอืมจุกนี้ไม่ได้ปวดเท่าไรตรงขวาล่างอันนี้ตอบไปแล้วนะใครที่พิมพ์คำถามซ้ำมาต่อไปนี้ผมจะไม่ตอบคุณแล้วนะครับ คุณมาร์ค007ก็เช่นกันนะครับไม่ต้องพิมพ์ซ้ำมาหลายรอบนะครับใน X ต่างประเทศมีฟีดเกี่ยวกับ Puberty Blocker ด้วยว่าเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้แล้วโยงเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่อเมริกาฝ่ายทำจะหยุดเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรเยอะก็ได้เนาะของพวกนี้นิ่วนึกถึงดีถ้าไม่ตัดเป็นอะไรไหมครับถ้ามันใหญ่แล้วไม่ตัดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดถุงน้ำดีอักเสบแล้วถึงเวลานั้นก็จะลำบากหน่อยนะครับรักษายากหน่อย รีวิวหนังสือผมเล่าคร่าวๆเผื่อตัดสินใจซื้อออนไลน์ก็เป็นหนังสือที่ผมเล่าเกี่ยวข้องว่าผมเนี่ยมาอยู่อเมริกาได้ยังไงชีวิตเนี้ยจะสอบมาต่างประเทศมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็กลวิธีในการอ่านหนังสือของผมทำยังไงให้สามารถอ่านได้เยอะๆอ่านได้นานอ่านได้จำอ่านแล้วก็เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้ตลอดวิธีในการที่ผมจะเดาข้อสอบผมทำยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าผมเนี่ยถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งเวลาที่ผมอ่านหนังสืออะไรเนี่ยผมอ่านไม่ค่อยจบนะแต่ผมจะเดาได้ว่าตรงไหนมันออกสอบแล้วก็เกือบทั้งหมดอะตรงนะครับ ส่วนข้อไหนที่ผมทำข้อสอบแล้วทำไม่ได้เนี่ยมั่วแล้วมันก็จะมั่วถูกเสียส่วนใหญ่นะมีส่วนน้อยที่มั่วไม่ถูกเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินหายใจวิธีในการหายใจให้ถูกต้องทำยังไงวิธีในการป้องกัน PM 2.5ทำยังไง PM 2.5มันมีอันตรายอะไรบ้างที่นอกเหนือจากภูมิแพ้แสบจมูกแสบตาไอทางเดินหายใจเพราะว่ามีผลต่ออย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็เรื่องของโควิดพวกนี้ก็เล่าไปด้วยนะครับ มีคนกินยานอนหลับถึงแก่ไหมมีครับสมองก็ไม่ค่อยปกติอะครับลำไส้อุดตันเพราะอะไรมันอุดตันในลำไส้ผ่าติดเชื้อเสียชีวิตก็แล้วแต่บางทีก็เป็นมะเร็งอุดตันในลำไส้ครับบางทีก็เป็นอาหารที่เรากินเข้าไปนี่แหละที่ไปอุดตันในลำไส้นะเป็นได้หลายอย่างบางทีไอ้นิ่วในถุงน้ำดีบางทีมันหลุดเข้าไปในลำไส้ก็ไปอุดตันลำไส้เราได้เหมือนกันนะครับทำอะไรแก้หิวดีมาม่าครับแฟนทำงานหนักมีหงอกเยอะมากเร็วมากทำไงได้บ้างทำอะไรไม่ได้เลยครับก็ต้องพยายามพักผ่อนเนาะกินอาหารให้เพียงพอออกกำลังกายด้วยนะครับ Beta-Glucan ให้ประโยชน์อย่างไรบ้างก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรบางคนบอกว่าบูสต์ภูมิคุ้มกันผมยังสงสัยอยู่ว่ามันบูสต์ได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่าคุณอยากจะลองดูก็ได้คือถ้าเกิดคนเป็นคนที่ภูมิต้านทานต่ำเนี่ยเช่นป่วยบ่อยนะครับป่วยบ่อยไม่สบายบ่อยอะไรเงี้ยก็ลองกินดูถ้ากินไปแล้วสักเดือนหนึ่งแล้วมันยังป่วยเหมือนเดิมเลยก็แปลว่าเฮ้ยไม่ได้ผลแล้วแหละนะครับกิน Bee-Root ทุกวันมีอันตรายไหมมักจะไม่อันตรายครับ โปรตีนแบบชงถ้าทานเยอะๆทำให้ค่าตับสูงจริงหรือเปล่าไม่จริงครับแมกนีเซียมทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นหรือไม่ใช่ครับครี a t ินช่วยเรื่องอัลไซเมอร์จริงหรือเปล่าไม่ได้ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ครับมันแค่บรรเทาอาการเรื่องของความจำที่มันแย่ลงแต่มันไม่สามารถหยุดยั้งอัลไซเมอร์ได้มันอาจจะได้ผลในบางคนแค่อาจจะเฉยๆนะครับขอบคุณไอศกรีมจากคุณดอลด้วยนะครับแล้วก็อันประมาณนี้เลยหนังสือผมมีขายในประเทศไทยไหมมีครับมันเป็นหนังสือภาษาไทยครับขายที่ B2S อ่าในอินก็รู้สึกจะมีมั้งแล้วก็ C1 นะฮะมีแน่ๆลิซิโดมีติ่งยื่นมาเป็นกรดไหลย้อนทำไงดีติ่งเนื้อหายอาหารเสริมไม่ช่วยอะไรเลยครับเวลาที่คุณเป็นโรคอะไรเนี่ยสิ่งแรกที่คุณควรจะตัดออกจากหัวเลยคืออาหารเสริมครับมันไม่มีตัวไหนช่วยคุณได้นะมันต้องมีแต่การรักษาด้วยยาแผนปัจจุบันหรือการผ่าตัดหรืออะไรพวกนี้นั่นแหละถ้าลิซิดวงมันติ่งยื่นออกมาแล้วมันเจ็บเนี่ยอันนี้ต้องผ่าแล้ว แต่ถ้าเกิดมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้ไปฟังคลิปเรื่องของฤๅษีดวงผมสอนไว้แล้วว่าแบบไหนมันต้องทำอะไรบ้างที่แน่ๆคือต้องห้ามท้องผูกเมื่อไหร่คุณท้องผูกเนี่ยยิ่งเป็นนะครับกรดไหลย้อนผมก็ทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังคลิปนั้นนะมีสอนไว้หมดแล้วนะครับถ้าทานไซมัสคาริค่าพิษสูงในข่าวตอนนี้ทานเยอะๆติดต่อกันหลายวันร่างกายจะออกเอฟเฟกต์ยังไงบ้างไม่มีคนทราบเลยครับเพราะพิษพวกนั้นผมไม่รู้จักสักตัวนะครับดังนั้นถ้าคุณกินไปแล้วอะช่วยไม่ได้แล้วครับหยุดกินเสียนะแล้วก็การถ้าโชคดีหน่อยถ้าพิษขับทางเหงื่อได้การออกกำลังกายให้เหงื่อออกก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ ส้มตำใส่ขนมจีนเรียกตำซั่วประมาณนั้นคุณตา84นอนทั้งวันไม่ค่อยพยายามทำอะไรมา
พูดยังไงก็ไม่ฟังขอคำแนะนำไม่ต้องทำอะไรครับนี่แปลว่าเป็นภาวะสุดท้ายของชีวิตเรียบร้อยแล้วครับนะถ้าเราจะไปตรวจอะไรก็อาจจะตรวจเพิ่มได้มีความจำเสื่อมหรือเปล่ามีไทรอยด์ต่ำไหมถ้าไทรอยด์ต่ำก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือมีมะเร็งอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายทำให้เป็นมันนี้แบบนี้ก็ได้แต่ถ้ามันไม่มีตรวจทุกอย่างปกติหมดอันนี้คือบอกเลยครับภาวะสุดท้ายของชีวิตคนเราจะเริ่มจากการที่ไม่ค่อยอยากจะกินอาหารกินไม่ค่อยลงขับถ่ายไม่ค่อยขับถ่ายแล้วนอนทั้งวันนะแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยอยากทำอะไรเลยไอ้เนี่ยคือเริ่มภาวะสุดท้ายของชีวิตแล้วนะการที่คุณพยายามทำให้เขาดีขึ้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไรยังดีคุณก็เอาหลานมาเล่นด้วยเอาสัตว์เลี้ยงมาเล่นด้วยหรือพาออกไปเจอธรรมชาติบ้างอันนี้อาจจะพอทำให้จิตใจของเขามันดีขึ้นได้บ้างก็ต้องลองดูนะครับขอบคุณคุณ Hi ด้วยนะครับที่ส่ง Heart Me มาให้นะครับ MDR-TB จะหายไหมครับก็ถ้ารักษาดีๆก็หายได้ครับยาแก้แพ้เจเนอเรชัน2ตัวนี้สามารถทานต่อเนื่องได้ตลอดชีวิตครับไม่มีข้อควรระวังนะงดแป้งแล้วไม่มีแรงตาลายใครเขาให้งดแป้งครับแป้งเขาไม่ได้ให้งดเขาให้กินนะครับก็แค่อย่าไปกินเยอะเท่านั้นเองนะดังนั้นผมไม่เคยสนใจพวกที่บอกว่าห้ามกินแป้งไอ้พวกนี้คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะสนใจแหวน Aura หรือสาย Whoop หรือเปล่าไม่ได้สนใจอะมันแพงอะครับแต่ถ้าเกิดคุณซื้อให้ผมสักอันหนึ่งก็ได้นะครับผมก็เอาไว้ใส่เล่นเหมือนกัน ขอบคุณฮันมีจากคุณโบนันซ่านะครับคุณแพรส่งโรสมาให้นะผมไลฟ์2ช่องทางนี้แหละครับเป็นมะเร็งระยะที่4มีน้ำในเยื่อหุ้มปอดควรเจาะหรือเชื่อมปอดดีควรเจาะครับเจาะแล้วคาสายไว้ด้วยนี่เป็นวิธีรักษาที่ดีที่สุดในตอนนี้นะใส่สายคาไว้นะสายชนิดเนี้ยให้ใส่สายแบบที่เอากลับบ้านได้เพราะว่าเมื่อไหร่น้ำท่วมปอดคุณเปิดเอาออกมาเลยเอาน้ำระบายเรื่อยๆแล้วหลายๆครั้งเนี่ยปอดมันเชื่อมเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรแต่การไปเชื่อมปอดในภาวะที่ยังมีการสร้างน้ำเนี่ยมันจะเชื่อมไม่สำเร็จดังนั้นคุณไม่ต้องทำครับบอกเลย100%ทำไม่สำเร็จ ถ้าคุณจะไม่คุณจะเชื่อใครสักคนอะคุณเชื่อผมแล้วกันนะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเชี่ยวชาญผมบอกอะไรคุณน่ะฟังไว้นิดหนึ่งนะครับว่าใส่สายผมไม่รู้ว่ายี่ห้อเมืองไทยชื่อว่าอะไรแต่ที่อเมริกาเรียกว่า Plurex Catheter นะ Plurex Catheter คือใส่แล้วเอากลับบ้านได้เราเปิดระบายน้ำได้เองโดยที่คุณไม่ต้องใช้หมอช่วยนะครับหมอนรองข้อเข่าฉีกเย็บซ่อมไป2รอบคุณเลิกเล่น squat ไหมครับควรไปเล่นท่าอื่นที่ไม่งอเข่าก็ดีเหมือนกันนะครับไปออกกำลังกายท่าอื่นบ้างก็ดีนะ สูบบุหรี่หนักมากจนเหงื่อมือออกคลื่นไส้อาเจียนเบื้องต้นของโรคหัวใจหรือโรคอะไรเปล่าครับอาจจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับต้องไปตรวจแล้วล่ะแล้วก็ต้องเลิกสูบได้แล้วเนาะการถนัดซ้ายขวามีผลต่อการเบี่ยงเอนของอวัยวะเพศชายความแข็งแรงซ้ายขวาหรือเปล่าไม่มีครับพี่ชายไขมันในเลือดสูง LDL 300มีกรรมพันธุ์พ่อเป็นเส้นเลือดในสมองแตกควร CT สมองไหมไม่ควรครับจะขอหมอ CT สแกนสมองทำยังไงดีครับถ้าจะขอหมอ CT สแกนสมองเนี่ยบอกหมอเข้าไปเลยว่าหนูขอจ่ายตังค์เอง100%นต์นะครับแล้วก็ไม่ขอเบิกประกันใดๆทั้งสิ้นขอจ่ายเงินเองเพื่อความสบายใจในการทำ CT สแกนสมองนะฮะหมอเขาให้อยู่แล้วครับแล้วก็ไปโรงพยาบาลเอกชนไม่ใช่ไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับไปเอกชนเสมอนะอย่างสมมุติถ้าผมอยากจะตรวจ MRI ทั้งร่างกายโดยไม่มีข้อบ่งชี้เนี่ยหรือผมอยากตรวจ PET สแกนทั้งร่างกายโดยผมไม่มีข้อบ่งชี้ผมไปบำรุงราษฎร์เลยหมอครับสั่งให้ผมหน่อยเอาทุกอย่างเลยที่มีเจาะเลือดทุกอย่างเลยเจาะให้หมดตัวไปเลยนะครับแล้วก็สแกนทั้งร่างกายผมจ่ายตังค์เองประกันไม่เบิกนะครับ หมอไม่ต้องวุ่นวายก็ได้ถ้าเจออะไรผิดปกติมาผมอ่านผลเองไม่ต้องให้หมอเฉพาะทางอ่านเนี่ยเขาจ่ายให้คุณแน่นอนรับรองได้เลยนะน่องตึงพยายามออกกำลังกายนวดคลายเส้นทุกอาทิตย์แต่พอทำงานได้2-3วันมันก็ตึงใหม่เหมือนเดิมเกิดจากท่าทางที่คุณทำนี่แหละนะท่าทางที่คุณทำมันอาจจะทำให้คุณตึงก็ได้นะครับแล้วยืดกล้ามเนื้อก็อาจจะต้องพยายามทำทุกวันเนาะไม่ใช่ทำเฉพาะวันเดียวใน1อาทิตย์นะครับ อาจจะแนะนำให้ใช้ลองกินน้ำให้เยอะนิดหนึ่งนะครับมันจะช่วยได้บ้างนะถ้าเสียน้ำเหงื่อออกเยอะๆบางคนก็จะยิ่งเป็นได้นะครับวัคซีนโควิดตัวใหม่ของไทยก็ชื่อเหมือนอเมริกาเป็นยี่ห้อ Pfizer นี่แหละครับของ Pfizer จะชื่อ Comirnaty นะครับถ้า Moderna ชื่อ Spikevax นะครับเลิกทานน้ำตาลทำไงดีก็ดีแล้วนี่ครับเลิกไปนะก็ไปลองเคี้ยวหมากฝรั่งอะไรพวกนี้ดูนะครับแล้วหาอาหารที่มันอิ่มท้องหน่อยๆแต่ถ้าเกิดเวลาไหนอยากน้ำตาลขึ้นมากินน้ำเข้าไปก่อนนะบางทีช่วยได้เหมือนกันนะครับพูดเรื่องการโกหกของ Professor Stem Cell อยากทราบว่าในมุมมองผู้บริโภคทั่วไปเราทราบได้อย่างไรว่าเทคโนโลยีการแพทย์มันน่าเชื่อถือได้จริงมีวิธีเดียวครับ
ฟังจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้คือถ้าเกิดมีข้อมูลใหม่ๆอะไรออกมาฟังแพทยสภานะฟังแพทยสภานะแพทยสภาเขาจะรวบรวมข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องจากสมาคมต่างๆของทางการแพทย์มาไว้ที่เขาที่เดียวถ้าเกิดคุณไปฟังที่อื่นมาคุณไม่ต้องเชื่ออะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดมันตรงข้ามกับแพทยสภาแค่นี้เลยสำหรับคนทั่วไปนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนเก่งหน่อยคุณก็ไปดูเลยหลักฐานที่เขาเอามามันคืออะไรกันแน่นะครับอืม อายุ35เป็นเบาหวานได้กรรมพันธุ์เกี่ยวไหมครับเกี่ยวครับอีกส่วนหนึ่งคือการกินของคุณครับนะถ้าอ้วนมากๆก็เป็นเบาหวานไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่ากินเข้าไปเยอะนะครับเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า TMS กับการรักษา Parkinson ได้ผลไหมได้ผลแค่ชั่วคราวครับไม่ได้ผลถาวรนะครับ TMS ใน Parkinson หรือในโรคอะไรพวกนี้ต้องทำติดต่อกันไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะครับทรงผมใหม่ไม่ได้ทำครับอ่านหนังสือไงให้สอบติดแพทย์ลองไปฟังคลิปเก่าๆของผมดูครับอ่านหนังสือยังไงให้จำให้เข้าใจเนาะ คนที่อินกับฟุตบอลมากจนเป็นจริงจังไร้สาระเปล่าก็ไม่นะครับบางคนเขาชอบของเขานะฮะโดนคำสั่งแล้วมี LDL ในเลือดสูงหมอไม่ให้กินชานมและเครื่องไม่ก็เนาะแต่ไม่ให้กินยาลดไขมันก็กินได้ค่า DI 130ปกติตรวจมามีค่าสูง135เกินมานิดเดียวควรทาน Statin ไหมขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของคุณครับอย่างที่ผมบอกถ้าคุณมีความเสี่ยงสูงก็ต้องกินแล้วครับเช่นคุณมีเบาหวานเนี่ยต้องกินแล้วมีเบาหวานมีโรคหัวใจมีโรคหลอดเลือดส่วนปลายพวกเนี้ยควรต้องกินแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยสักอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องกินก็ได้นะ โตโตจังเห็นใน CS เล่มเดียวเองอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจต้องไปลองถาม CS นะครับว่ามีซ่อนอยู่ที่หนึ่งหรือเปล่านะหาหมอจากอาการขาบวมเจอน้ำในปอดน้ำมีน้อยทำให้เจาะออกมาไม่ได้เจาะเสียงโดนปอดอะฮะให้กินยาขับปัสสาวะแทนร่างกายจะรักษาตัวเองแบบนี้เกิดจากอะไรกลัวเป็นอีกอ่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเนาะบางทีอาจจะเป็นโปรตีนต่ำบางทีอาจจะมีโปรตีนรั่วออกไปสักที่หนึ่งนะครับเช่นตากปัสสาวะบางทีก็มีอาการหัวใจวายหรือไตวายอะไรแบบเนี้ยก็ได้ต้องไปหาสาเหตุจากพวกนั้นแทนนะครับ แนะนำชีวิตตอนนี้เรียนหมอจะจบแล้วกำลังเวตเรียนต่อหรือไปทำคลินิกดีฮะอันนี้คือ2ทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่ผมจะไม่เลือกเลยนะเนี่ยถ้าเรียนหมอจะจบแล้วสิ่งที่ผมจะทำนะคือใช้ทุนก่อนปีหนึ่งนะครับใช้ทุนก่อนถ้าไม่ฉะนั้นเนี่ยมีวิธีคือคุณต้องมาเมืองนอกเลยนะการใช้ทุนเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างอย่างแรกคือมันได้ประสบการณ์สูงมากนะครับแล้วระหว่างนั้นเนี่ยปี1คุณจะยังไปทำงานข้างนอกไม่ได้แต่ปี2ปี3อะสามารถรับจ็อบคลินิกข้างนอกได้นะครับ ถ้าอยากได้รายได้เพิ่มขึ้นให้ไปทำแบบนั้น2อันนะครับเพิ่มซึ่งมันก็จะดีนะนั่นแหละสามารถทำแบบนั้นได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ทุนจริงๆอะแล้วอยากจะให้เลือก2องอย่างว่าไปเรียนต่อเลยหรือไปทำคลินิกดีแนะนำว่าถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะไปเรียนต่อมาต่างประเทศเลยอย่าไปเรียนที่ไทยเพราะคุณเรียนไม่ได้แน่ๆนะเพราะว่าที่ไทยเนี่ยเขาต้องให้คุณใช้ทุนก่อนถึงจะมาเรียนได้หรือไม่ฉะนั้นก็ต้องใช้ทุนไปเรียนไปในบางมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับมันไม่สามารถบอกว่ามาฟรีเทรนแล้วก็มาเรียนเลยมันอาจารย์เขาจะไม่รับนะครับกินเวย์แทนอาหารเพื่อกินยาอาหารได้ครับ BCAA กินแล้วตัวเหม็นจริงก็เนาะขอบคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราเอานี่ลูกโป่งมาถือเล่นนะครับเคยเป็นน้ำขังในหูชั้นกลางกินสเตียรอยด์1เดือนจนน้ำหมดไปแล้วแต่ยังมีเสียงตลอดต้องทานยาอะไรไหมครับต้องกลับไปตรวจดูก่อนนะครับเพราะบางทีมันอาจจะรักษาเฉพาะทางได้บางทีมันอาจจะไม่ได้นะครับ ผมเคยทำคลิปเสียงวิ้งในหูไปแล้วนะครับว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างมันมีหลายสาเหตุมากแล้วบางสาเหตุจะไม่หายเลยนะครับคณบดีกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้หน้าที่ต่างกันยังไงผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะเป็นเรื่องของการบริหารเสียมากกว่านะครับอืมคณบดีเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นตำแหน่งทางวิชาการน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาของมหาวิทยาลัยอะไรพวกนี้มากกว่าเพราะว่าคุณจะสังเกตว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยอย่างเช่นโรงพยาบาลกรุงเทพไม่มีคณบดีโรงพยาบาลกรุงเทพมีแต่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ เครียดบ่อยจะส่งผลเสียสุขภาพไหมส่งผลเสียหลายอย่างมากเลยครับรักษาอัลไซเมอร์ในต่างประเทศก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วครับไม่ได้ถึงไหนครับเหมือนเมืองไทยนี่แหละเพียงแต่มันมียาตัวใหม่ออกมาซึ่งก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไรนะแพงด้วยอีกต่างหากนะวิธีเพิ่ม EGFR หน่อยผมเคยทำคลิปไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปเรื่องของไตเสื่อมทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับพาหาทาลัสซีเมียบริจาคเลือดได้ไหมน่าจะนะครับน่าจะได้นะ
ริ่มอุดตันในสมองตอนนี้รักษาจนมีอาการอัมพาตครึ่งซีกจะสามารถกายภาพรักษาต่อเนื่องกลับมาใช้ชีวิตปกติได้หรือเปล่าอันนี้ต้องแล้วแต่ดวงเลยครับถ้าเกิดว่าดวงดีก็อาจจะกลับมาได้นะครับแต่ดวงดีก็ต้องประกอบไปกับการพยายามด้วยนะครับพยายามหมายความว่าถ้าเกิดเดินไม่ได้เนี่ยก็ต้องฝึกเดินแบบทั้งวันทุกวันอะยิ่งคุณฝึกมากยิ่งมีโอกาสดีขึ้นได้มากนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เคยฝึกเลยอันเนี้ยอาจจะยากหน่อยอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ เบาหวานลดคาร์บ LDL จะสูงเข้าใจถูกไหมครับถ้าลดมากจนเกินไปเนี่ย LDL จะสูงครับถูกต้องนะแต่ถ้าลดพอประมาณอันเนี้ย LDL ก็จะไม่ได้สูงขึ้นเท่าไรนะถ้าทานข้าวกล้องนิดหน่อยทีไรเจาะน้ำตาลสูงขึ้นเท่าตัวเลยเราก็อาจจะต้องไปกินข้าวอย่างอื่นแทนนะครับไปอ่านเรื่อง NK Cell ว่าสามารถรักษา Acute Myeloid Leukemia โดยมีข้อมูลมากสุดแล้วต้องเก็บจากผู้อื่นไม่ใช่ตนเองต้องอยู่ภายใต้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสิ่งช่วย NK Cell แข็งแรงอยู่ในหลัก6ข้อก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ทำไมใช้ Fentanyl แทนมอร์ฟีนผมไม่ได้ใช้ Fentanyl แทนมอร์ฟีนครับมอร์ฟีนเนี่ยผมใช้ภาวะสุดท้าย Fentanyl ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ในการ sedate คนไข้เวลาที่เราใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าเวลาที่ผมจะส่องกล้องหลอดลมนะครับเวลาผมส่องกล้องหลอดลมผมจะใช้ยาคู่กัน2ตัวตัวหนึ่งคือ Midazolam อีกตัวหนึ่งคือ Fentanyl คู่กันมันจะลดอาการเจ็บปวดแล้วก็ทำให้ผมส่องกล้องได้แป๊บเดียวเสร็จนะครับแค่นั้นเลยแล้วก็ในไอซียูที่เราจะให้วางยาสลบคนไข้บางทีเราจะใช้ Fentanyl นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยใช้ Fentanyl เท่าไรพอใช้ไปสักพักหนึ่งต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเพราะว่าตัวเนี้ยมันทำให้ท้องผูกเยอะมันก็มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาวะสุดท้ายนะมอร์ฟีนลูกเดียวไม่มี Fentanyl สักตัวนะไม่เคยใช้ Fentanyl เลยเส้นเลือดสมองตีบ2วันถึงจะได้ผ่าตัดสมองซีกซ้ายผ่านไป1เดือนพ่อเพิ่งออกจากไอซียูสื่อสารไม่ได้มีโอกาสทำให้กลับมาสื่อสารได้ไหมครับต้องฝึกซ้อมบ่อยๆครับเหมือนกับกรณีเมื่อกี้เลยนะครับยิ่งซ้อมบ่อยเท่าไรยิ่งดีนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่แบบว่าคนที่ผมบอกเลยนะว่าจะทำนายว่าไม่มีทางดีขึ้นคือคนลักษณะแบบนี้ ซึมเศร้าโทษตัวเองคิดว่าตัวเองทำไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะไม่หายพวกเนี้ยชาติหน้าก็ไม่มีทางดีขึ้นกล้าพูดได้เลย100%เต็มนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่กำลังใจนะคุณลองดูว่าเด็กเขาเดินได้เนี่ยเขาใช้เวลานานเท่าไรขวบหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะเตาะแตะได้ใช่ไหมเดินคล่องก็ต้องโน่นขวบครึ่ง2ขวบเขาใช้เวลาปีหนึ่งกว่าเขาจะทำได้และเวลาปีหนึ่งเนี่ยถามว่าเขาพยายามจะเดินมากน้อยแค่ไหนเขาเดินแล้วเขาล้มเนี่ยเขาจะเดินต่อไหม เดินต่อไงผู้ใหญ่เนี่ยทำไม่ได้นิดหนึ่งก็ท้อเลยโอ๊ยเดินไม่ได้มันปวดมันเมื่อยมันไม่ไหวท้อไอ้คนพวกนี้ผมบอกคำเดียวเลยว่าคุณไม่มีทางเดินได้แน่นอนนะญาติจะด่าผมบอกว่าคุณไม่รู้อะคุณทำยังไงก็ได้ให้พ่อคุณเนี่ยเขามีกำลังใจสู้ต่อแล้วเขาจะเดินได้แต่ถ้าเกิดเขายังเป็นแบบนี้นะเขายังคิดวนไปวนมาเขาทำไม่ได้ทำแล้วเจ็บทำแล้วเหนื่อยเขาอยากจะพักเขาจะเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยผมบอกคุณได้เลยว่าคุณเตรียมตัวไว้ว่าพ่อคุณจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดชีวิตนะ อืมนี่แปลกยิ่งดึกคนมันยิ่งเข้ามานะคนพวกคุณไม่นอนกันหรือไงเที่ยงคืนแล้วนะเนี่ยออกกำลังกายแล้วผิวดีขึ้นจริงไหมครับน่าจะดีขึ้นนะครับหมอใช้ทุนสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างก็เหมือนที่เขาเล่าๆกันมาครับมันก็โหดๆนะครับงานก็หนักนะครับเป็นธรรมดานะคุณกล้วยเจอใน TikTok ด้วยก็ดีแล้วครับค่า PSA ตกลงมา143มีก้อนเนื้อใหญ่ประมาณ10เซนโอ้อันนี้ต้องเจอหมอเฉพาะทางแล้วแหละผมไม่สามารถตอบคุณได้อันนี้แบบเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากขั้นที่แบบร้ายแรงแล้วแหละนะครับ ส่งของขวัญหมดแล้วก็ขอบคุณมากด้วยนะครับพี่เอานะข้อกระดูกเล็ก265เสี่ยงโรคเกี่ยวกับข้อกระดูกในอนาคตไหมครับเสี่ยงได้ครับมันเป็นกระดูกพรุนได้โดยเฉพาะถ้าเราผอมมากๆนะครับพี่ชาติชายที่สะดุดล้มตอนปฐมพยาบาลขั้นต้นตามสอนตอนนี้ดีขึ้นมากเลยก็ดีแล้วครับหายแล้วก็ดีเนาะกดไหลย้อน2กล้องแค่ช่วงบนแต่ช่วงนี้ปวดแถวๆหัวใจแค่ LDL สูงด้วยจนสับสนว่าสาเหตุจากถ้าสับสนเนี่ยให้กลับไปหาหมอเขาใหม่ดูนะครับแล้วก็ลองสอบถามเขาดูนะว่าต้องตรวจอะไรเพิ่มไหม คิดยังไงการใช้สเต็มเซลล์รักษาข้อเข่าเสื่อมมันใช้ไม่ได้ครับนะข้อแรกมันผิดกฎหมายด้วยซ้ำไปเพราะว่าสเต็มเซลล์ไม่สามารถรักษาข้อเข่าเสื่อมได้แพทยสภาไม่รับรองนะครับมันผิดแน่ๆนะครับอันที่2แพงโดยใช้เหตุอันที่3คือมันไม่ได้ผลอยู่แล้วไม่มีงานวิจัยตัวไหนรับรองว่าได้ผลถ้าคนไหนบอกว่าเฮ้ยเป็นฉีดแล้วมันดีขึ้นก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับหนังสือของผมใน Shopee ใน CS Sold Out ไปแล้ว Sold Out ไปแล้วจริงเหรอไม่น่าเชื่อ
ไปหา second opinion หมอบอกว่าไม่ใช่ sarcoma เป็น stump แต่เป็น rare case อันนี้ก็ต้องปรึกษากันดีๆนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าของคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับของคุณ Colorstones นะครับกิน NAC ลองเพื่อช่วย detox ปอดจาก PM 2.5คุณเริ่มโดสเท่าไรไม่ต้องเริ่มเลยครับมัน detox ปอดไม่ได้ครับอันเนี้ยนะไม่ได้เลยด้วยนะครับไม่ได้เลย0%นย์เปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นโดสอะไรก็ไม่มีประโยชน์นะครับ พี่อยู่แอตแลนตาไปตรวจต่อมลูกหมากเจอ sarcoma cancer sarcoma นี่ก็แน่นอนว่าต้องไปแต่ถ้า PSA สูงอะมันไม่ใช่ sarcoma แล้ว PSA สูง100กว่านั่นเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแน่ๆแล้วล่ะนะอืมนะ sarcoma ถ้าเป็นพวกนี้ต้องไปปรึกษาถ้าอยู่แอตแลนตาก็ไปปรึกษาที่ Winship สิครับนะ Winship Cancer Center ของ Emory นะอันนั้นดีสุดในนั้นแล้วแหละนะครับ65ปีไม่ต้องกินวิตามินตัวไหนครับต้องไปตรวจก่อนว่าคุณขาดวิตามินตัวไหนให้กินตัวนั้นเข้าไปแทนนะครับ ค่ารักษาพยาบาลที่อเมริกาแพงกว่าไทยแพงมากครับใช่แพงมากเลยด้วยหลายเท่าเลยทีเดียวอย่างเช่นสมมุติคุณผ่าไส้ติ่งธรรมดาเมืองไทยก็อาจจะอย่างมากก็แสน2 0 0 0 0ใช่ไหมอเมริกาโน่นล้าน1,000,000 บาทบ้ามากเลยการกินโซเดียมินช่วยอะไรการโซเดียมินช่วยอะไรไม่ได้สักโรคเลยครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับให้ไปฟังรายละเอียดในนั้นดูนะครับคุณเป็นทุกอย่างยกเว้นตัวเองชื่อเจ๋งดีนะครับเหมือนบางคนตัวปลอมนี่เหมือนกว่าตัวจริงอีกเนาะ หมอปลอมเนี่ยมันเหมือนหมอมากกว่าหมอจริงอีกบางทีเรายังงงเลยนะครับแปลกดีโรค PML โอกาสหายมีหรือเปล่าเอ่อไม่ค่อยนะไม่ค่อยหายนะครับพวกนี้มันจะเป็น PML ก็คือprogressive multifocal leukoencephalopathy หรืออะไรมั้ง leukoencephalopathy ไม่จำไม่ได้จำชื่อเต็มไม่ได้แต่มันเป็นไวรัสในสมองไวรัส JC นะครับพวกนี้มันเป็นในคนที่เป็นภูมิต้านทานบกพร่องเยอะๆเช่นเป็นโรคเอดส์อย่างเงี้ยนะครับพวกนี้มันจะไม่ค่อยหายเท่าไร ยกเว้นภูมิต้านทานมันดีขึ้นมาใหม่นะครับเส้นประสาทที่ตาฝ่อรักษาไม่ได้ครับอเมริกาก็รักษาไม่ได้นะเส้นประสาทเนี่ยเป็นอะไรที่มันเสียแล้วเสียเลยนะครับดังนั้นเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ไข้หวัดกินแต่ Tylenol พอไหมถ้าอาการไม่เยอะก็กิน Tylenol พอครับสั่งซื้อหนังสือได้ที่ไหนที่ C-Edge Shopee Lazada Mep 9in B2S นะครับดื่มน้ำอัดลมมากๆทำให้เป็นมะเร็งจริงไหมครับไม่จริงครับนะ ครั้งที่แล้วแนะนำให้ลดเรื่องไขมันผ่านไปเดือนหนึ่งลด LDL จาก196เหลือ164คอเลสเตอรอล263 212ไตรกลีเซอไรด์113เหลือ54ลดของหวานกินคลีนออกกำลังกายเยอะๆดีแล้วครับแสดงว่ามาถูกทางอันนี้สามารถทำวิธีเดิมต่อไปได้นะครับเชื่อมจิตคนออกข้อสอบเลยแหมเชื่อมจิตผมยังเชื่อมไม่ได้เลยนะแม่มีเส้นเลือดปูดมาแถวๆขมับเป็นจากอะไรได้บ้างอันตรายไหมถ้ามันไม่เจ็บไม่อันตรายครับถ้ามันเจ็บอันตรายนะครับต้องไปตรวจนะครับ เจ็บคอกินข้าวได้ปกติน้ำหนักลดลงเรื่อยๆไม่มีอ่อนเพลียตรวจคอซีทีสแกนช่องท้องส่องกล้องทางเดินอาหารแล้วไม่ได้ส่องกล้องคอเหรอไม่ซีทีสแกนคอทำทุกอย่างยกเว้นตรงคอนี่แปลกจังเลยเกี่ยวกับอะไรได้บ้างอันนี้ก็ตรวจอะไรมาบ้างยังไม่รู้ถ้าบอกที่ตรวจมาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องไปตรวจเรื่องของไทรอยด์ก่อนเลยนะใจสั่นเนี่ยไทรอยด์แล้วที่บอกว่านอนไม่ค่อยหลับอะไรพวกเนี้ยขี้ร้อนกว่าปกติอาการของไทรอยด์เป็นพิษได้นะ ครีมลดคีรอยด์ใช้ได้จริงหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยคิดว่ามันช่วยได้นะแต่ก็ลองถามหมอผิวหนังดูแล้วกันนะเรื่องนี้ผมไม่เชี่ยวชาญนะครับคิดว่า Mick Jagger ไม่รู้จักเขาเลยครับไม่รู้ตอบไม่ได้นะครับอืมถ่ายเหลวกับค่อนข้างอ่อนเป็นมานานแล้วตอนนี้เป็นเรื่องปกติเข้าห้องน้ำแค่1ล2ครั้งไม่ได้อันตรายอะไรครับถ่ายเหลวประมาณวันละ3-4ครั้งต่อวันไป deadlift พอกลับมาเป็นฤทธิ์สีดวงเกิดจากอะไรเกิดจากการเบ่งครับเบ่งเลยแล้วก็ถ้าถ่ายเหลวเยอะมันก็ยิ่งเป็นฤทธิ์สีดวงได้ง่ายเหมือนกันท้องผูกก็ไม่ได้นะท้องเสียก็ไม่ได้ครับฤทธิ์สีดวงพวกนี้มันไม่ชอบท้องที่มันมีปัญหานะ แล้วก็การเบ่งพวกเล่นออกกำลังกายแล้วเบ่งเนี่ยเป็นแน่นอนครับกิน3มื้อทุกวันวันไหนไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันถือว่าฟาสติงไหมครับก็ถือครับร่างกายจะแย่ลงไหมครับแย่ครับถ้าเกิดว่ามันทำไม่สม่ำเสมอนะครับทำให้สม่ำเสมอร่างกายเรามันโดนได้นะครับยืนตรงแล้วเกร็งเข่าไปด้านหลังมากๆเจ็บจี๊ด
อย่างนี้คืออักเสบไหมครับอาจจะเป็นที่เส้นเอ็นอะไรตรงนั้นแหละครับลองไปตรวจดูนะฮะไม่เคยขูดหินปูนความเจ็บระดับไหนฮะคืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณลองไปปรึกษาหมอฟันดีกว่าเนาะมันไม่ควรจะเจ็บได้นะครับขูดหินปูนเนี่ยพาแม่ไปศูนย์อนามัยเรื่องความดันสูงวัดได้180/116ได้ยา Enalapril 5 มิลลิกรัมไม่พอหรอกครับนะยังไม่ตรวจเลือดไปตรวจเลือดก่อนไหมครับเผื่อเสี่ยงเป็นเบาหวานด้วยก็ทานยาทานไปเลยครับนะ อันนี้ต้องรีบทานยาแล้วผมว่า Enalapril 5 มิลลิกรัมก็อาจจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะความดันสูงขนาดนั้นไม่เคยอ่านหนังสือจบเล่มเลยปรับตัวอย่างไรลองเปลี่ยนไปอ่านการ์ตูนดูครับผมมั่นใจว่าคุณจะอ่านจบนะชอบการ์ตูนเรื่องอะไรนะไปซื้อมาสักเล่มอะผมว่าคุณอ่านจบเพราะว่าหนังสือเล่มแรกในชีวิตที่ผมอ่านจบก็คือ Dragon Ball Doraemon อย่างเงี้ยอ่านจบแน่นอนนะครับออกกำลังกายจน Heart rate เหลือ40-50ระยะยาวดีต่อหัวใจยังไงดีแล้วครับมะเร็งปอดเกิดจากสาเหตุอะไรถ้าบ้านมีฝุ่นเยอะเสี่ยงต่อโรคมะเร็งปอดจริงไหมครับจริงครับ ก็บุหรี่เนี่ยสาเหตุอันดับหนึ่งแน่นอนไม่มีใครค้านได้เลยนะครับพันธุกรรมบางอย่างก็เสี่ยงเหมือนกันเช่นบางคนผู้หญิงเนี่ยไม่สูบบุหรี่เป็นก็มีพันธุกรรมบางอย่างโดยเฉพาะคนเอเชียนะครับความอ้วนก็เสี่ยงกินของร้อนก็เสี่ยงนะครับแล้วก็พวกฝุ่นต่างๆที่มีปัญหาก็เสี่ยงน้ำตาลสะสมในเลือดสูงแต่ยังไม่เป็นเบาหวานถ้าทานโครเมียมกับวิตามินดีช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ไหมครับไม่ได้ผลหรอกครับแต่อยากจะลองดูก็ได้นะครับส่วนมากทำไมถึงไม่เลือกใช้ทุนงานหนักเงินน้อยครับเครียดทั้งร่างกายและจิตใจครับนะ คือเขาเรียนมาเยอะอะแต่พอไปทำงานจริงมันโดนกดขี่แบบมหาศาลมากมายเลยนะงานหนักเงินน้อยความเครียดเยอะแบกรับความคาดหวังทำอะไรผิดนิดหนึ่งโดนฟ้องอย่างเงี้ยพูดจาไม่ดีโดนญาติด่าอะไรเงี้ยโอ้โฮแบบหนักอะหนักจริงนะครับทั้งวันไม่ได้กินข้าวเลยแล้วมากินข้าวเยอะครั้งเดียวก็ปวดท้องแน่นอนนะครับเสี่ยงเป็นกรดไหลย้อนไหมถ้ากินเยอะทีเดียวเนี่ยไอ้การกินเยอะเนี่ยเสี่ยงได้นะครับกระเพาะไม่ได้ฉีกแตกหรืออะไรหรอกครับนะ กิน Statin LDL ลดลง4ถึงเหลือ70ก่อนหมอลดยาหมอบอกไม่ต้องลดโอเคถ้าไขมันลดไปเรื่อยๆจนต่ำจะเป็นเหตุผลดีหรือผลเสียถ้าเกิดว่าคุณเป็นเบาหวานหรือคุณเป็นเส้นเลือดหัวใจเนี่ยมันมีปัญหาไปแล้ว70นี่คือเป้าหมายนะคุณต้องให้ได้70นะดังนั้นเราดูที่ความเสี่ยงถ้าเกิดเป้าหมายของคุณคือต่ำกว่า100ได้70แล้วผมก็จะลองลดขนาดครึ่งหนึ่งดูซิว่าคุณยัง70อยู่หรือเปล่าถ้า70คุณอาจจะลดได้อีกนะครับเป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณลดแล้วมันเด้งขึ้นมาเหลือลได้100เท่าเดิมเนี่ยก็อาจจะต้องกินเหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้ไปงานเศร้าที่ลพบุรีขับรถไปเองเจอเพื่อนลิงบ้างก็ขับดีๆแล้วกันนะครับอย่าเอาของกินออกมาวางข้างนอกนะแล้วก็ถ้าไปงานพวกนี้ก็อย่าเอากระเป๋าอะไรไปนะเดี๋ยวลิงมันมาแย่งนะครับลิงลพบุรีมันยิ่งโหดๆอยู่นะครับหลังจากเป็นฝ่ายรับมีผลกับความแข็งอวัยวะเพศชายไหมครับไม่น่าจะมีนะครับมันไม่เกี่ยวข้องเนาะ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเกย์รับเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหากับการแข็งตัวอวัยวะเพศชายคือมันจะมีปัญหาแค่2อย่างอย่างแรกคือสภาพจิตใจคุณไม่พร้อมนะครับการที่2ก็คือคุณมีความผิดปกติทางเพศจริงๆนะครับซึ่งทั้ง2อย่างนี้คุณก็ต้องไปลองดูแล้วกันว่าคุณเป็นแบบไหนนะครับปวดจุกเบาๆท้องขวาล่างที่เป็นก็มักจะเป็นเรื่องของลำไส้ครับคุณอนุพลนะ อาจจะเป็นมีแล้วท้องผูกหรืออะไรก็ได้หรือบางทีอาหารมันเป็นพิษหน่อยๆก็ได้แต่ว่ามันไม่ควรจะเป็นนานถ้ากลับมาถ่ายปกติแล้วมันควรจะหายไปได้ถ้ามันไม่หายอะเป็นเรื้อรังเนี่ยอันนี้ต้องไปตรวจแล้วครับนะวิธีเลือกเรียนสายเฉพาะทางจนจบหมอแนะนำหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับคุณชอบชีวิตแบบไหนมากกว่าสำหรับผมที่ผมเลือกเรียนหมอปอดอะเพราะว่าผมชอบทุกอย่างนะครับเอ่ชอบทุกอย่างคือผมเริ่มเรียนอายุรกรรมก่อนเนื่องจากมันเป็นสายที่ต้องใช้ความคิดเยอะเนาะ ใช้ความคิดเยอะแล้วยิ่งคุณรู้เยอะเนี่ยยังได้ประโยชน์เยอะสามารถคิดต่อเนื่องใครถามอะไรเราก็จะเข้าใจกลไกแล้วก็ตอบเขาได้ทุกอย่างนะครับก็เลยเลือกที่จะมาเรียนสายนี้แล้วก็เรื่องของปอดเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับอ่า ICU นะครับโรคยากๆโรคทางภูมิคุ้มกันเนี่ยผมก็ต้องรู้เยอะนะครับก็เลยคิดว่าเราเรียนเรื่องนี้น่าจะดีกว่านะครับก็เลยมาเลือกเรียนทางนี้นะครับอืมเอาหมอนมาพิงข้างหลังก่อน หมอนมันป่องเนาะนี่พิงสบายเค
เคยปวดไมเกรนทุกวันช่วงกลางคืนด้วยเวลานอนหมอคลินิกบอกไปซีทีสแกนพอไปโรงพยาบาลแพทย์บอกว่าเป็นไมเกรนคลัสเตอร์ได้ Topiramate กับ Elatriptan มากินเวลาปวดตอนนี้ดีขึ้นควรขอซีทีไหมครับไม่ต้องขอแล้วครับ Cluster Headache เนี่ยมัน Topiramate โอเคนั่นแหละนะครับเอ็นไขว้หน้าฉีกบางส่วนรักษาฉีด PRP เพิ่งฉีดวันนี้โอกาสจะหายปกติมีไหมมีครับแต่ต้องหยุดออกกำลังกายไปก่อนนะตอนนี้นะครับได้ยินเสียงผมแล้วหลับคาโทรศัพท์เลยก็ถ้าง่วงก็ดีนะครับ กิน MCT Oil กับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อนออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายใช้เป็นพลังงานแทนคาร์บจะช่วยลดไขมันในร่างกายเป็นวิธีดีจริงหรือเปล่าผมว่าก็เฉยๆนะถ้าคุณอยากจะลองทำดูก็ได้นะครับทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปตรวจไขมันดูว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับแม่เป็นมะเร็งเต้านม1ข้างเป็นมะเร็งพันธุตัดออกไปแล้วเชื้อรามต่อมน้ำเหลืองปอด2ข้างผ่าออก2ข้างลามมาใช้คีโม5ตัวฟรีใช้เงินเป็น6ตัวยามุ่งเป้าก็ไม่หาย อันเนี้ยผมว่าคุณต้องเตรียมทำใจไว้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าคุณทำทุกอย่างขนาดนี้แล้วแปลว่ามันสุดแล้วจริงๆนะครับการยอมรับที่มันยอมรับยากที่สุดก็คือการยอมรับว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วแหละแต่ผมบอกว่าคุณคิดอย่างงี้เราทำอะไรกับตัวโรคไม่ได้แต่เราทำอะไรกับจิตใจของคนไข้ได้นะครับเราทำให้คุณแม่เนี่ยมีความสุขได้เราควรจะพาคุณแม่ไปทำอะไรที่ท่านอยากจะทำนะอยากจะเที่ยวที่ไหนพาไปเลยอยากจะให้กินอะไรกินเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะอยากจะ ไปไหนไปเลยนะไปเลยนะอะไรที่คุณแม่ไม่ชอบอ่ายาตัวนี้มันเหม็นยังไม่อยากกินตัวนี้เม็ดโตเกินไม่อยากกินคีโมตัวนี้มันใช้แล้วร่างกายมันอ่อนเพลียคุณไม่ต้องใช้สักตัวเพราะมันไม่มีตัวไหนที่มันทำให้คุณมีประโยชน์แล้วครับนะต้องบอกก่อนอย่างงี้ก่อนนะครับเอ็นข้อเท้าขาดระดับ2มีวิธีไหนที่ทำให้เราใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดเอ่อการหยุดใช้ข้อข้างนั้นนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องไปกายภาพนะใกล้เคียงปกติที่สุด แพ้ภูมิตัวนี้ทาน Probiotics ได้ครับทานเซ็นทรัลพระราม3ยังมีหนังสือผมอยู่อ๋อก็ดีครับ Shopee C-Edge ไม่มีหนังสือแล้วร้านอื่นยังมีอ๋อต้องไปดูเนาะตอนนี้อเมริกากี่โมงตอนนี้น่าจะบ่ายโมงนะครับนิ่วตอนนี้คนเป็นกันเยอะมากๆอายุเฉลี่ยลงน้อยลงมาด้วยปวดท้องหลายครั้งตอนกลางคืนเป็นไรครับไปหาหมอดูอาการหมอจึงซาวเจอนิ่วอายุ36มีต่อก็รักษานะครับตามนั้นเลยเนาะ Host Family ผ่าตัดเนื่องจาก Brain Infarction เดือนสิงหาปัจจุบัน Rehab อยู่ต้องดูแลรักษาอย่างไรทำ Rehab ต่อเลยครับถูกต้องแล้วนะคอร์สล้างพิษตับและ Fasting ดื่มน้ำมันในวันที่3นิ่วออกเป็นจำนวนมากอันนี้ไม่น่าใช่แล้วแหละไม่น่าใช่นะนิ่วมันออกมาจำนวนมากมันออกมาจากไหนคุณเห็นได้ยังไงนะครับนั่นคือปัญหาอยู่คอร์สล้างพิษนี่ไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับผมมันเป็นเรื่องหลอกลวงชัดเจนมากมายนะครับนิ่วกินน้ำแร่มีผลไหมไม่มีผลอะไรกินได้นะครับใต้คางมีเหนียงโตผิดปกติไม่ได้ผิดปกติบางทีอายุเยอะแล้วจะมีเหนียงได้นะครับเงินเดือนที่อเมริกาคุ้มค่าเหนื่อยไหมคุ้มกว่าที่เมืองไทยครับ อืมคุณแม่เส้นเลือดในตาแตกบ่อยมีภาวะความเสี่ยงอะไรไหมตาแห้งอะครับพวกเนี้ยตาแห้งมากๆถ้ามันแตกตรงผิวข้างหน้านะนี่แสดงว่าตาแห้งมากเลยแล้วต้องไปดูคลิปเรื่องตาแห้งที่ผมสอนไปอะมันมีในนั้นนะครับระบบขับถ่ายดีวันหนึ่งต้องทานอะไรบ้างน้ำเยอะๆแล้วก็ไฟเบอร์เยอะๆครับเป็นสิ่งที่คุณต้องทำนะคลื่นหัวใจผิดปกติเกิดจากอะไรตอบไม่ได้ครับต้องไปถามหมอที่เขาตรวจนะครับมันมีตั้งแต่เคยเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายมาก่อนมีทางเดินไฟฟ้าในหัวใจผิดปกตินะครับ หรือมีกล้ามเนื้อหัวใจที่มันมีขนาดลักษณะผิดปกติไปมันได้ตั้งหลายอย่างนั้นต้องไปตรวจดูนะครับถามหมอที่เขาตรวจเลยนะคุณโ o เ e Shop นะครับ Colon Cancer รักษามา10ปีแล้วจะกลับมาเป็นอีกไหมส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นแล้วครับแต่ว่ามันจะต้องมีการ screening โดยทำ colonoscopy เป็นช่วงๆไปนะครับผ่าตัดไส้ติ่งอเมริกาเป็นร้านมีประกันช่วยไหมถ้ามีประกันช่วยก็จ่ายนิดเดียวเองนะไม่แพงนะครับวิตซีกินได้ทุกวันตลอดชีวิตไหมครับได้ครับถ้าคุณไม่ได้เป็นนิ่วเนาะอืมขอบคุณคุณกล้วยนะครับส่ง Amulet มาให้นะครับ CD4 เยอะทำให้ PDL ดีขึ้นไหมดีขึ้นบ้างนะครับแต่มันไม่ได้หายไปไหนนะครับกลับมาไทยใช่ครับกลับมาไทยเคยดู Nat กินจุไหมทำไมถึงกินได้เยอะขนาดนั้นผมเคยทำคลิปไปแล้วครับว่าคนที่กินได้จุๆเนี่ยเขาทำยังไงถึงเป็นแบบนั้นแล้วมีปัญหาอะไรบ้างนะครับทำคลิปไปแล้วลองไปดูนะครับบางโรงพยาบาลแพทย์ทันตแพทย์ต้องมาช่วยเหลือเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เรียนมาเนาะ
ใช่ก็เป็นอย่างงั้นครับเกรดมีผลต่อการเรียนต่อหมอเยอะไหมครับมีเยอะมากเลยครับผมเกรดดีไหมตอนเรียนก็พอใช้ได้เนาะพอใช้ได้ไม่ถึงกับดีมากนะครับเคยเจอ Gonorrhea ถ้าเป็นแล้วไม่สามารถรักษาไม่เคยแล้วแต่ไม่เคยรักษาจะอยู่กับเราไปตลอดเลยครับใช่ครับมันจะอยู่กับเราไปตลอดถ้าคุณไม่รักษานะวิตามินหลายตัวรวมกันเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือเปล่าไม่ถูกถ้าคุณจะกินวิตามินอะไรเลยคุณจะต้องรู้ว่าคุณขาดตัวไหนก่อนแล้วถึงกินตัวนั้นนะครับกินแล้วไม่อ้วนมีอยู่จริงแต่สงสัยว่ากินเข้าไปมันไปอยู่ที่ไหนอึออกมาครับ Dense Fibrosarcoma เป็นผลการตรวจชิ้นเนื้อที่เต้านมผมว่าน่าจะเป็น Adenoma ไหมคือ dense นี่มันแปลว่าความหนาแน่นสูง fibrous นี่มันเป็นไฟเบอร์ stroma คือเป็นเนื้อชนจริงๆ stroma คือเป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนคำว่าบอดีอะคือเนี่ยไม่ใช่มะเร็งอะพูดง่ายๆนะคือมันมีความหนาของเนื้อเยื่อเป็นพังผืดอยู่ข้างในนะครับพวกเนี้ยบางทีมันก็เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนได้นะ โดยเฉพาะถ้าคนไหนที่ไปเจอก้อนแล้วมันเจ็บแล้วก็ขนาดมันเปลี่ยนแปลงไปตามรอบเดือนเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า Adenoma นะครับไม่ได้มีอันตรายอะไรผ่าไปก็ได้นะไม่ผ่าก็ไม่มีอะไรกระดูกสันหลังเอียงซ้ายอยู่ตำแหน่งเหนือเชิงกรานประมาณ3ข้อพอจะทำให้เป็นปกติได้หรือเปล่าเอียงไม่มากถ้าเอียงไม่มากก็ไปเล่นโยคะแล้วก็โหนบาร์ครับอาจจะพอช่วยได้นะครับอสุจิมีเลือดปน MRI ช่วงล่างกับตรวจค่ามะเร็งในเลือด บวกอัลตราซาวด์นิ่วแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติแบบไว้2เป็นอันตรายไหมครับอันตรายครับอันนี้ต้องไปปรึกษาหมอเฉพาะทางแล้วผมไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นอะไรนะครับบางทีอาจต้องส่องกล้องเข้าไปดูด้วยว่าในนั้นมันมีอะไรอยู่หรือเปล่าถึงเลือดออกนะครับอยากเจอ Rosie ไม่น่าจะเจอนะครับหมอนหมาอยู่ที่ต่างประเทศนะอยู่ในที่เย็นปวดแขนมากเลยนั่งรถข้ามจังหวะไปทำกิจกรรมในรถแอร์ค่อนข้างเย็น8 ชั่วโมงเริ่มปวดตั้งแต่ชั่วโมงที่1และ2แล้วปวดขึ้นเรื่อยๆต้องหันไปหันมา อันนี้ผมว่าคุณต้องไปตรวจแล้วแหละว่ามันมีปัญหาเส้นเลือดมันมีการอุดตันไปที่แขน2ข้างหรือเปล่าบางคนเป็นอันหนึ่งที่เรียกว่า thoracic outlet syndrome คือเส้นเลือดตรงเนี้ยมันโดนกดจากตัวไหปลาร้าหรือกระดูกที่มันเกินมาอันหนึ่งนะมันทำให้เลือดมันไหลเวียนไม่ค่อยดีต้องไปตรวจนะครับตรวจกับหมอศัลยกรรมหลอดเลือดนะครับเหลือเพื่อน2แบบจะเลือกอยู่กับใครมากระหว่างคนรวยขยันทำนู่นทำนี่กับคนฉลาดชอบหาความรู้ไอ้2คนเนี้ยมันชอบหน้าเราหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ คือถ้าเกิดมันรวยมันขยันทำนู่นทำนี่มันไม่สนใจเราเลยมันไม่อยากเจอหน้าเราเราอยู่กับมันก็ไม่ดีเนาะไอ้คนฉลาดชอบหาความรู้มันก็ไปหาความรู้ของมันแล้วมันไม่อยู่กับเราอยู่ดีอะแล้วเราจะไปอยู่กับมันทำไมอะเนาะถ้าเป็นผมก็จะไม่เลือกเลยอือฮึภูมิแพ้สามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมครับได้ครับถ้าเกิดคุณไม่เจอสิ่งที่แพ้อีกเลยตลอดชีวิตนะก็จะหายขาดแต่ถ้าคุณยังเจอมันก็อาจจะไม่หายนะครับก้อนเนื้อในมดลูกชนิด Myoma สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อลายได้ไหมครับได้แต่โอกาสยากมากๆผมจำไม่ได้ว่าศูนย์จุดกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็สักพักก็คงจะไปนอนแล้วครับเพื่อจะได้ตื่นทันตอนเช้าเนาะโปรตีนไข่ขาวที่ชงมีขายทั่วไปและแนะนำให้คนที่เป็นมะเร็งกินนั้นไม่มีประโยชน์เลยเสียเงินเปล่าๆแต่ไม่จริงครับมันยังมีประโยชน์มันก็คือเป็นโปรตีนนี่แหละครับแล้วคุณจะกินจากแหล่งอื่นก็ได้เนาะผมร่วงเยอะต้องไปตรวจอะไรไปหาหมอผิวหนังก่อนเลยครับให้เขาดูว่าลักษณะของผมที่ร่วงเนี่ยมันเป็นผมร่วงระยะไหนนะครับ มันมี Telogen Anagen นะครับ Telogen Effluvium Anagen Effluvium แล้วก็อะไรอีกสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ต้องให้หมอผิวหนังเขาดูด้วยนะครับบางทีเป็นแบบมีสกามีแผลเป็นอยู่บนหัวร่วงแบบมีแผลเป็นร่วงแบบไม่มีแผลเป็นอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะผมงอกเยอะอายุ27คุณไปตรวจอะไรครับควรไปฟังคลิปผมก่อนเลยครับบางคนเป็น Telomere สั้นนะครับก็จะเป็นผมงอกเยอะตั้งแต่เด็กนะหัวใจเต้นเร็วเกินไปหาหมอหัวใจบอกให้กินยาพวก Panic โอเคก็ลองดูนะครับ ซัปพลิเมนต์มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเหรอครับในกลุ่มบอกออกกำลังกายหนักเห็นซีบัมแซมซูไรเขากินเป็นกำมือเลยอันนั้นก็แล้วแต่ครับคือถ้าเกิดคุณออกกำลังกายหนักขนาดนั้นนะผมคิดว่าอาจจะต้องกินเพราะว่ากินอาหารเข้าไปอย่างเดียวมันไม่พอนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้หนักขนาดนั้นมันไม่น่าจำเป็นนะครับเดือนหน้าจะมีแข่งบอลวิชามารเพิ่มระบบหายใจหน่อยเอ่อถ้าคุณอยากจะแข่งแล้วมีแรงเยอะๆนะวิธีที่คุณควรจะฝึกคือฝึก HIIT exercise นะครับ
แล้วคุณลองทำนี่ดิคุณลองกั้นหายใจแล้ววิ่งสั้นๆแบบ burst exercise นะครับลองทำดูมันจะเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณได้แบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาสั้นๆแต่ต้องลองทำดูนะครับสมุทรปราการกรุงเทพมหานครจะมีรูปหิมะปกคลุมเป็นแบบนั้นโอ้โฮได้ก็ดีนะครับ เซียโคโลมีเมตรโอกาสเป็นแมทาสในปอดสูงไหมครับถ้าหมอรังสีรีพอร์ตว่าเจอโนดู4มิลลิเมตรเป็นการแมทาสเลยไหมครับเล็กมากเกินกว่าจะเก็บตัวอย่างได้เราตีไม่ได้หรอกครับเราต้องไปเจาะมันออกมาถึงจะบอกได้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับส่วนใหญ่เซียโคลอนมันแมทาสไปตับก่อนเลยนะครับเพราะเลือดในลำไส้ใหญ่มันจะต้องไปที่ตับก่อนนะดังนั้นส่วนใหญ่เราจะต้องเห็นที่ตับก่อนที่มันจะมาที่ปอดเนาะ พ่อแม่เสียเพราะมะเร็งทั้ง2ท่านทั้งที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต้องทำใจไหมครับต้องไปตรวจเลยครับว่ามะเร็งที่เป็นนี่มันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะว่าบางอย่างมันมีทางกรรมพันธุ์ก็สามารถตรวจยีนได้นะครับแม่หยุดหายใจขณะหลับสะดุ้งเฮือกแต่ไปเทสต์แล้วผลปกติอาการที่ว่าเกิดจากสาเหตุนั้นเทสต์ใหม่ครับอาการแบบนี้ต้องเทสต์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะอาการเนี้ยมันเสี่ยงสูงมากแปลว่าน่าจะเป็นนะครับไหมสัมมนาอยู่ก็ฟังให้สนุกแล้วกันนะครับ ปุ่มกระดูกสะโพกหักอายุ70ย่านไม่ให้ผ่าจะหายได้ไหมครับมันก็อาจจะหายแล้วก็ไม่หายได้ทั้งคู่นะครับหายก็อาจจะมีอาการเจ็บเรื้อรังได้นะครับแต่ผ่าก็มีความเสี่ยงผมเคยทำคลิปแล้วว่าถ้าเกิดคนอายุเยอะผ่าตัดจะต้องกังวลอะไรบ้างและที่สำคัญคือถ้าสะโพกมันหักไปเลยอย่างเงี้ยเตรียมตัวไว้เลยครับว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นช่วงคำเตือนครั้งสุดท้ายของชีวิตแล้วเพราะว่าผมเคยทำคลิปว่าคนแก่สะโพกหักมักจะอยู่ได้ไม่นานเนื่องจากว่ามันมีภาวะต่างๆแทรกซ้อนเต็มไปหมดเลยนะครับ Allergic Shiner รักษายังไงได้ผลสุดต้องแก้ไข Allergy ให้หายไปเสียหมดก่อนนะครับถึงจะดีขึ้นนะนอนหลังกินข้าวไม่ถึงนาทีมีอาการจุกแสบบริเวณท้องด้านขวา2วันยังไม่ดีขึ้นยังไม่หายแต่ดีขึ้นถ้างั้นก็กินยาแก้ถ่ายย้อนไว้ก่อนแล้วกันถ่ายให้ปกตินะครับถ้าไม่ถ่ายก็ไปกินยาถ่ายแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดๆไว้นะครับ การดูแลกรดไหลย้อนในแง่ของผมทำคลิปแล้วครับเรื่องการดูแลกรดไหลย้อนมีทั้งคลิปทั้งไลฟ์เลยครับไปฟังได้ทั้ง2แบบในคลิปเนี่ยก็จะตอบไปทุกอย่างแต่ในไลฟ์เนี่ยมักจะมีคนมีคำถามที่เฉพาะเจาะจงมากกว่านั้นก็ลองไปฟังทั้งคู่ดูนะครับคุณดอนนะครับเป็นปอดอักเสบหมอจะตรวจเสมหะทำยังไงก็ไม่มีเสมหะจะเป็นยังไงไหมครับถ้าตรวจไม่ได้หมอเขาจะให้พ่นยาก่อนจะมีพ่นยาขยายหลอดลมแล้วก็พ่นเอาตัวน้ำเกลือเข้มข้นเข้าไปเพื่อให้เราไอออกมาได้ถ้าทำแบบนี้แล้วยังตรวจไม่ได้อีกก็ต้องส่องกล้องเข้าไปในปอดเพื่อไปเอาน้ำล้างปอดมาตรวจนะครับ HIV ทำลายขัดขวาง helper T cell ยังไงครับ มันเข้าไปอยู่ในนั้นครับ มันเข้าไปอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ทำให้มันทำงานไม่ได้ครับยายเคยเป็น MI ต้องกินแอสไพรินกับ Clopidogrel ตลอดชีวิตไหมครับแอสไพรินต้องกินตลอดชีวิตครับแต่ Clopidogrel จะกินเฉพาะตอนที่เรามี stent อยู่ส่วนนี้ก็จะให้กินประมาณปีหนึ่งนะครับแต่อย่างน้อยๆก็ต้อง6เดือนนะครับติ่งเนื้อลำไส้3เซนถ้าตัดออกแล้วยังอันตรายอยู่ไหมครับต้องมีการตรวจติดตามซ้ำนะครับว่ามันมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะบางทีมันก็กลับมาเป็นซ้ำได้อีกนะครับอืม โหนบาร์แล้วกระดูกสันหลังจะยืดออกแล้วเกิดการบาดเจ็บได้เขาไม่แนะนำให้โหนบาร์จริงไหมครับไม่จริงครับอายุ73เป็นปอดอักเสบอยู่ไอซียูหลังผ่าหัวใจเมื่อเดือนก่อนและปอดติดเชื้อปอดอักเสบถ้าเป็นแล้วมีโอกาสเป็นซ้ำได้ง่ายไหมครับง่ายมากเลยครับโดยเฉพาะถ้าในไอซียูเนาะปวดแขนกับขามากๆในที่เย็นอันนั้นก็ต้องไปตรวจเนาะอืมต้องไปตรวจทั้งหมดเลยนะครับตรวจแล้วก็สอบถามหมอที่เขาตรวจเราให้ละเอียดว่าเฮ้ยเขาสงสัยอะไรกันแน่นะครับพระบิณฑบาตตอนเช้าแถวบ้านมีตอน7โมงครับ ไอเรื้อรังมา3เดือนปอดเป็นฝ้า ANA เป็น positive มีโอกาสเป็น SLE ลงปอดไหมครับผมว่าโอกาสเป็นอย่างอื่นมากกว่านะ SLE ไม่ค่อยลงปอดแบบนี้หรอกน่าจะเป็นเหตุผลอื่นนะเราต้องไปตรวจแล้วก็ต้องดูลักษณะว่าฝ้ามันเป็นยังไงด้วยนะครับเพราะมันจะมีโรคหนึ่งชื่อว่า NSIP non-specific interstitial pneumonitis พวกนี้มันมักจะมีความสัมพันธ์กับโรคภูมิต่อต้านตัวเองแล้วก็วิธีการรักษาคือให้ยากดภูมิมันก็จะดีขึ้นนะครับต้องไปดูด้วยลักษณะว่าฝ้ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ยังไม่สะดวกไป Slip Test เร็วนี้ใส่ Apple Watch ตรวจจับไปก่อนได้ไหมครับก็ได้ครับแต่ว่าถ้ามันเป็นเราไม่รักษาก็แย่ได้เนาะอายุ29ตีแบตนานๆแล้ว heart rate ขึ้นไป160 170เหนื่อยเหมือนจะวูบมีวิธีให้ออกกำลังกายได้ถึกขึ้นไหมครับซ้อมบ่อยๆครับยิ่งซ้อมบ่อยก็จะดีนะครับทำ HIIT exercise เป็นช่วงๆก็จะเพิ่มความถึกได้เร็วนะครับ
NA Theta 1:80ไม่ผิดปกติครับ มันต้องสูงกว่า100ต้อง1:160ขึ้นไปครับถึงจะผิดปกติอืมโหนบาร์อยู่เฉยๆแล้วหายเมื่อยแถวๆสะโพกกับหลังมันยืดๆดีใช่ครับมันจะยืดๆนะ Anxiety disorder แก้ยังไงมันต้องใช้ยารักษาครับ Anxiety disorder คุณถ้าเกิดคุณไม่สามารถควบคุมใจตัวเองได้ใจไม่หนักแน่นพอเนี่ยต้องใช้ยารักษาเสมอปรึกษาจิตแพทย์เลยครับมันจะสามารถที่จะช่วยได้นะครับโอเควันนี้ผมจะไลฟ์แค่นี้พอแล้วดีกว่าเพราะว่ามันก็ดึกแล้วเนาะพวกคุณควรจะต้องไปนอนแล้วพรุ่งนี้ทำงานนะใครตื่นสายเดี๋ยวก็โดนหัวหน้าหักงานแล้วก็หักเงินแล้วก็ช่วยไม่ได้นะอืมส่วนผมเนี่ยตื่นสายก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าไปบริษัทตัวเองมันก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะแป๊บเดียวก็ถึงอาหารการกินที่บ้านก็มีนี่ยังมีเออมีลูกแพรอยู่ในห้องเราก็มากินให้สนุกสนานนะครับ โอเคก็นอนหลับให้สนุกนะครับพรุ่งนี้ไลฟ์หรือเปล่าอาจจะนะครับแค่อาจจะเฉยๆยังไม่มั่นใจยังไม่ชัวร์นะครับอืมวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าที่เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเควันนี้บ๊ายบายโชคดีนะครับนอนหลับให้สนุกแล้วก็พรุ่งนี้ก็ลุกตื่นให้สดชื่นการฝันก็ขอให้ฝันยั่งยืนแล้วก็เจอแต่ฝันที่เราชอบแล้วกันถ้าฝันไม่ชอบก็อย่าไปเจอมันนะครับโอเควันนี้เท่านี้แหละบ๊ายบาย